हावाले हानेको कोही त माया गर्न जानेको कालो पछौरी अनि कालो पछौरी मलाई चिसो हावाले हानेको कोही त माया गर्न जानेको नै नै भन्ने केटीको बानी हो घर गरेको दुःख जानी हो तिम्रो साथमा रातो गलबन्दी अनि तातो गलबन्दी मलाई चिसो हावाले हानेको कोही त माया गर्न जानेको สวัสดีค่ะฮาเลลูยาสวัสดีเทวดาประจำตัวทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่เพจ The Angel Spiritual Align นะสำหรับค่ำคืนนี้วันที่14 เดือน 4 2020 ค่ะกับคุณปุ้ยแม่คุณน้อยนะในห้องเรียน The Angel Spiritual นะคะและค่ำคืนนี้แน่นอนเลยสัญญาณว่าคุณกำลังนะเพิ่มความถี่การสั่นสะเทือนนะคะคุณจะรู้ได้อย่างไรว่าคุณอยู่นะในย่านความถี่การสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นว้าวขอส่งความสุขจากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่ด้วยนะฮาเลลูยาสวัสดีเทวดาประจำตัวทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับนักรบแห่งแสงสว่างทั่วโลกนะสู่เพจ The Angel Spiritual Align ค่ะห้องเรียนหนึ่งในโลกนะคะที่จะเชื่อมสนามพลังงานเข้าสู่มิติ5นะให้คุณได้มีโอกาสได้เจอรูปธรรมทางจิตวิญญาณของตัวคุณเองนะและแน่นอนเลยค่ำคืนนี้นะคะขออนุญาตถ่ายทอดประสบการณ์ตรงจากครูผู้เชื่อมสนามพลังงานเข้าสู่มิติ5นะคะมากกว่า100ชีวิตค่ะส่งความสุขจากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่ด้วยนะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดเชิญออกไปด้วยนะคะให้จิตวิญญาณทั้งหลายที่หลับไหลนะได้มีโอกาสได้ตื่นรู้พร้อมกันทั่วโลกค่ะสวัสดีเทวดาประจำตัวนะจ๊ะสวัสดีครูประจำจิตประจำวิญญาณทั้งหลายทุกๆคนเลยนะสวัสดีผู้ที่มีหัวใจแห่งความตื่นรู้และยิ่งใหญ่ด้วยค่ะและค่ำคืนนี้เข้าพบครัวสาวน้อยร้อยล้านนะจ๊ะเป็นครูมอนิเตอร์ในห้องเรียน The Angel จะช่วยนะจ๊ะส่งความสุขจากหัวใจนะดวงน้อยๆของตัวเรานะแน่นอนเลยเราได้เรียนรู้ประสบการณ์ในจิตวิญญาณของตัวเราเองแล้วนะว่าคุณสุดยอดและเยี่ยมมากเลยนะกับสถานการณ์โควิด -19 นะคะส่งความสุขค่ะให้จิตวิญญาณทั้งหลายนะมีโอกาสได้ตื่นรู้และเบิกบานนะเมื่อโลกข้างในของเราเข้มแข็งและแข็งแรงนะคะโลกภายนอกของเราแข็งแรงอย่างแน่นอนนะคะแล้ววันนี้เรามาดูกันดีกว่าในเช็คลิสต์กันดีกว่าว่าสัญญาณว่าคุณกำลังเพิ่มความถี่การสั่นสะเทือนนะคะคุณจะรู้ได้อย่างไรว่าคุณอยู่แนวเดียวนะกับเส้นขนานเหล่านั้นนะแน่นอนเลยการสั่นสะเทือนคือการสั่นสะเทือนมิติทางจิตวิญญาณนะและการขึ้นสู่มิติที่สูงขึ้นนะและแน่นอนที่ผ่านมาเราอยู่ในมิติที่3และ4นะเป็นมิติของเวลานะคะเส้นโค้งเส้นลึกนะและมิติของการเวลาทั้งหลายค่ะแต่มิติที่5เป็นมิติของจิตล้วนๆเลยนะคะให้เราได้มีโอกาสได้เรียนรู้จากหัวใจตนเองจากสภาวะพลังงานณตอนนี้นะในระหว่างนี้นะคะรอสมาชิกทุกท่านนะเข้าเรียนพร้อมกันทั่วโลกก่อนนะแล้วก็ฟังนะคะมนตราแห่งความสุขแห่งการตื่นรู้ในมิติทางจิตและวิญญาณของตัวพวกเราทุกคนนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรก็แล้วแต่ขึ้นกับโลกใบนี้นะคะเราจะเป็นส่วนหนึ่งในเมล็ดพันธุ์ของต้นไม้ที่งดงามนะคะแล้วอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขและเสรีค่ะส่งความสุขออกไปนะจากตัวเราให้เยอะๆนะคะแล้ววันนี้เรามาเช็คลิสต์ตัวเราเองกันดีกว่าว่าเรามีคลื่นสนามพลังงานนะสัญญาณเหล่านี้จะบ่งบอกคุณได้หรือไม่ว่านะคะเส้นแสงในระดับสนามพลังงานในตัวคุณนั้นได้ขยับเขยื้อนขึ้นสู่ในมิติที่สูงขึ้นแล้วนะจ๊ะพร้อมแล้วให้จักระทั้ง7จุดในตัวเรานะคะมันมีโอกาสได้ปลดบล็อกตัวมันเองแค่ง่ายๆดีกว่าเนาะ7 6 5 4 3 2 1สุดใจฮึบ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 1 2 3 4 5 6และ7สวัสดีค่ะฮาเลลูยาสวัสดีเทวดาประจำตัวทุกท่านค่ะส่งความสุขจากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่ด้วยนะคะยินดีต้อนรับนักรบแห่งแสงสว่างทั่วโลกไปพร้อมกันในค่ำคืนนี้นะคะส่งความสุขจากหัวใจที่ตื่นรู้ดีกว่าค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยสู่ห้องเรียน The Angel Spiritual Align นะคะขออนุญาตทักทายสักครู่หนึ่งนะเหลือเวลาอีกประมาณนะคะสัก3 นาทีนะสวัสดีพี่หญิงของเราด้วยนะคะสวัสดีคุณเกศสุดาที่รักด้วยนะสวัสดีหวีตวงรัตด้วยนะคะสวัสดีคุณออฟค่ะสวัสดีพี่นิติด้วยนะสวัส
วัสดีคุณแหม่มเพชรศรีนะคะ สวัสดีตุ่นที่น่ารักนะนักเรียนเดอะแองเจิลชิบริชวดรุ่น 20 นั่นเองค่ะสวัสดีเชลลิงกูรูด้วยสวัสดีควันกาลวีนะคะสบายดีเนาะจากสปป.ลาวด้วยนะคะสวัสดีคุณพรพิมลด้วยค่ะสวัสดีเจ้าเหนือคู่คนเจ้ายินดีต้อนรับเนาะทุกท่านสู่เพจเดอะแองเจิลชิบริชวดออนไลน์ค่ำคืนนี้พร้อมกันทั่วโลกเจ้าตั้งแต่เชียงใหม่พะเยาลำปางขึ้นไปเนาะโพสต์ไปพุ่นนะ77จังหวัดเจ้าส่งความสุขจากแม่ครูน้อยในห้องเรียนเดอะแองเจิลชิบริชวดในค่ำคืนนี้พร้อมกันทั่วโลกนะคะสวัสดีนะสวัสดีคุณเอกของเราด้วยนะสวัสดีครับนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณวชิราพรด้วยนะสวัสดีพี่นัทไพยานเทพสื่อสามภูมิด้วยค่ะสวัสดีคุณแอมลี่นะจ๊ะสวัสดีพี่หนุ่ยนะสุขสวยรวยสำเร็จแบบอินฟินิตี้ว้าวสวัสดีคุณอาคารเดชนะครับสวัสดีวันเน่าตายกระตัวไปว่าจะอันก่อนวันผูกเงาวันพยาวันนะเจ้าวันที่15นะเจ้าส่งความสุขให้เรามีชัยในทุกทิศและทุกทางนะคะสวัสดีคุณเทพบุรพาด้วยนะคะสวัสดีพี่เตือนใจด้วยนะสวัสดีพี่สุชายาด้วยค่ะสวัสดีคริสตี้นะจ๊ะนักเรียนเดอะแองเจิลชิบริชวดรุ่น 20 และ 21 ด้วยนะคะสวัสดีพี่แตนวราลักษณ์ด้วยเย้ครูจ๋ามาแล้วนะสวัสดีคุณนรินทร์ด้วยนะคะเอาล่ะสวัสดีน้ำส้มควันไฟด้วยนะสวัสดีครูปุ้ยและเทวดาประจำตัวทุกๆท่านค่ะสวัสดีคุณเล็กวัตสิทธิ์ด้วยนะสวัสดีครูนิ่มนพเก้าไทยแลนด์ด้วยตามมาด้วยปูแล้วก็คุณนกปัญชยานะคะสวัสดีเฮสซีนะคะคุณปะพัฒสิริกูนะคะสวัสดีพี่พิมพ์ VOR ด้วยนะสวัสดีนะสวัสดีอรชุนแสงแห่งการตื่นรู้ค่ะสวัสดีเก๋ด้วยค่ะสวัสดีคุณเอ๋ด้วยนะสวัสดีพี่พิมพ์วรัญญานะคะสวัสดีครูพจน์อนันตาด้วยนะสวัสดีข้าวโพดคั่วสาวน้อย100 ร้านของเรานั่นเองค่ะส่งความสุขนะจากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่ไปพร้อมๆกันทั่วโลกค่ะแล้ววันนี้เรามาวัดค่าสนามพลังงานกันในตัวเราดีกว่านะว่าเราอยู่ในโหมดชาแนลนะของการสั่นสะเทือนสูงขึ้นหรือไม่นะคะค่ำคืนนี้ขออนุญาตเปิดเผยโดยครูปุ้ยนะแม่ครูน้อยในห้องเรียนเดอะแองเจิลชิบริชวดค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะผู้ที่มีหัวใจแห่งความตื่นรู้และยิ่งใหญ่ทั่วโลกด้วยนะคะขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเชิญนะคะที่ช่วยให้ทุกจิตวิญญาณได้ตื่นรู้อาล่ะไข่พร้อมนะค่ำคืนนี้ไข่พร้อมนะครูขออนุญาตนะคะฉีดสเปรย์ใส่มือนิดนึงนะคะตอนนี้เรายังอยู่ในการสร้างจิตสำนึกดีนะคะในการเอาสเปรย์ใส่มือนะใครไม่มีสเปรย์ก็เอาน้ำอันนี้เป็นนักเรียนทำนี่ไม่ได้แนะนำการขายนะคะเป็นนักเรียนนะคะเขาผลิตสเปรย์ด้วยนะคะเขาส่งมาให้ครูทดลองใช้ดีนะคะใช้แล้วก็รู้สึกฟุ้งฟิ้งดีนะคะเอาละเดี๋ยวครูจะขออนุญาตนะใส่สเปรย์ที่มือเล็กน้อยนะก่อนที่ครูจะสอนนะคะในค่ำคืนนี้พร้อมกันทั่วโลกด้วยนะเอาละใครพร้อมจะเข้าห้องเรียนกันแล้วบ้างนะถ้าพร้อมจะเข้าห้องเรียนแล้วกรุณาวันนี้เอาซักค่าครูคนละ2 สลึงดีกว่ามาเอาละใครพร้อมที่จะเข้าห้องเรียนแล้วนะคะกรุณาใส่ค่าครูให้ครูสัก2 สลึงก่อนดีไหมนะเอาละใส่2 สลึงนะคะที่จะเรียนพร้อมกันคืนนี้สัญญาณว่าคุณกำลังเพิ่มความถี่การสั่นสะเทือนนะเราจะรู้ได้อย่างไรนะคะว่าเราอยู่ในช anel ของมิติสูงแล้วนะถ้าประการสำคัญถ้าเราไม่ได้สามารถเช็คลิสต์และตรวจเช็คได้จากการเชื่อมสนามพลังงานเข้าสู่มิติที่5นะตรวจยากแน่นอนนะคะถ้าเราเข้าสู่มิติที่5แล้วนะยังจะมีสภาวะพลังงานให้เราทดสอบแล้วก็ตรวจสอบได้ว่าผู้นี้นะคะอยู่ในแนวเดียวกับเส้นขนานนะคะจังหวะจักรวาลนะที่ตรงหรือเปล่านะคะดังนั้นถ้าเกิดเราไม่ได้อยู่ในมิติที่5แล้วการตรวจสอบค่อนข้างจะยากมากแต่เราก็จะสามารถรู้ด้วยตนเองได้ว่าวันนี้จิตสำนึกของเรานะคะสั่นสะเทือนไปถึงไหนแล้วนะเรามีหน้าที่นะคะในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองตั้งแต่กระบวนการจิตสำนึกนะความคิดเราไม่ต้องเปลี่ยนหรอกนะมันมีวิธีการคิดนะคะของมันอยู่แบบนั้นอยู่ละนะคะเราเปลี่ยนจิตสำนึกของเราดีกว่าอย่างเช่นตอนนี้เราเริ่มปิดแมสใส่จมูกแรกๆอาจจะอึดอัดเล็กน้อยนะคะพอเข้าไปที่ประมาณ30 วันเราเริ่มชินกันมากยิ่งขึ้นนะเช่นเดียวกันเลยนะแรกๆตอนที่เราเจอโควิดนะคะโคโรนานะอู่ฮั่นนะคะแรกๆเลยที่เป็นสปีชีส์เป็นกลุ่ม PCR ชนิดแรกตอนนี้มันแตกแขนงตัวมันเองเกิดขึ้นมานะคะแน่นอนเลยเราจงให้เวลากับสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าแต่ละคนเราเป็นโรคอุบัติใหม่นะบางครั้งเกิดมาเราก็จะตกกระจายกันเล็กน้อยแต่ต้องขอบคุณนะคะทุกคนเลยทั้งผู้ที่ป่วยนะคะแล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์เหล่านี้ด้วยนะคะเพราะว่าพวกเขาเป็นผู้ที่เสียสละตนเองนะครูเรียกว่าเสียสละตนเองแหละเพราะว่าไม่มีใครอยากจากกันไปไม่มีใครอยากเจ็บไข้ได้ป่วยนะแต่เพราะว่าเป็นโรคอุบัติใหม่นะไม่มีใครสร้างให้เกิดขึ้นดังนั้นนะคะเราทุกคนส่งกำลังใจนะคะให้กับจิตวิญญาณทั้งหลายให้มีความสุขนะและประการสำคัญเลยนะเราจะส่งนะขอบพระคุณมากๆเลยนะคุณเอกนะคุณเอกใส่2 สลึงจงรวยแปลว่าครับหรือค่ะนะคะให้เราพูดทุกๆวันนะเพื่อจะให้อธิษฐานกับตัวเองผมใส่1 บาทจะได้เต็มบาทครับครู เป็นคนปะโลนะเฮานี่นะจะเป็นเฮือครูป้าหน้าเดี๋ยวครูจะเอามากอกจกหัวเข่าตัวสักกำหนึ่งนะคุณอัครเดชนะคะเอาละวันนี้เราก็ขอให้สภาวะนะ
จิตวิญญาณทั้งหลายมีความสุขให้สภาวะวิญญาณมีความสุขหลายๆคนบอกว่าครูขานะเวลาหนูบอกว่าขอให้นะไวรัสทั้งหลายมีความสุขทำไมมีคนต่อว่าถ้าเกิดบอกให้มีความสุขเนี่ยนะก็จะเป็นการขยายเผ่าพันธุ์ละสินะอันที่จริงแล้วลักษณะของไวรัสก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆอันหนึ่งนะคะก็มาจากวิญญาณเหมือนกันนั่นแหละนะเป็นสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะคะเราก็ให้เขามีความสุขถ้าเขามีความสุขแล้วเขาจะได้ไม่มายุ่งเกี่ยวกับพวกเรามากนักนะดังนั้นถ้าเกิดพวกเราทุกคนเชื่อในเรื่องของพลังงานเชื่อในเรื่องของวิญญาณแล้วก็รู้ตัวเราเองดีมากเลยว่าตัวฉันนั้นเป็นวิญญาณหนึ่งดวงแค่นั้นเองมาสถิตอยู่ในนี้แล้วนะคะตัวฉันนั้นเป็นวิญญาณหนึ่งดวงแค่นั้นเองเดินทางมาไกลหลายปีแสงข้ามมิติมาเยอะแยะเหลือเกินนะคะกว่าจะมาพำนักพักพิงอยู่ในคันมารดานะของแม่เราได้นะคำว่ามารดานี่ก็คือมารกับดานะมารกับดาสองอันเนี้ยรวมคุยกันละนะคะว่าเดี๋ยวจะส่งดวงวิญญาณดวงนี้เนาะไปเกิดนะคะในท้องแม่ท่านนี้ชื่อนี้นามนี้นะคะกับคุณพ่อคนนี้นะคะดูรหัสจักรวาลซิรหัสจังหวะซิรหัสสายโยงจิตวิญญาณซิตรงกันหรือไม่นะถ้ารหัสตรงกันนะก็ถูกส่งดวงวิญญาณดวงนี้มาเกิดอยู่ในคันของมารดานะดังนั้นมารกับดาในเบื้องหลังมิติพลังงาน2อันนี้นะคุยกันแล้วล่ะว่ากำหนดนะมาดูแลนะจิตวิญญาณดวงในสักคนหนึ่งนั้นเราจะเห็นว่าชีวิตของเรามีทั้งทุกข์และสุขนะซึ่งเป็นการทำงานของมารและดาก็คือมารและเทวดาในตัวเรานั่นเองนะคะทำให้เราได้รู้ว่าเราจะอยู่กับมารและดาในตัวเราได้อย่างไรอันที่จริงแล้วมนุษย์พวกเราทุกคนนะมีสภาวะสีขาวแล้วก็สีดำอยู่ในตัวเองหมดแล้วนะคะอยู่ที่ว่าใครโชว์สีไหนขึ้นเยอะกว่ากันแล้วเรารังเกียจสีดำหรือเปล่านะอันที่จริงสีดำนั่นน่ะเป็นตัวให้เรามีปัญญาญาณเลยทีเดียวนะคะถ้าเรารู้จักเขากอดเขาได้เข้าใจเขาได้นะเราจะเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของตัวเราเองและแน่นอนเลยนะคะจะทำให้มนุษย์1คนสามารถที่ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ณเวลานี้เราไม่มีหน้าที่ในการแสวงหาอะไรละที่จะปลดกรประตูตัวเราแล้วครูเชื่อว่านะคะทุกคนนะตั้งแต่เกิดมานะสวัสดีคุณเสือไอเดเกอร์ขออนุญาตทักทายเนาะมูมาตั้งหลังก่อนนะเจ้าเนาะสวัสดีปุ๋ยด้วยนะคะสวัสดีพี่เล็กคุณทรายนะคะคุณเสือไอเดเกอร์คุณสวยนะคะแล้วก็ทุกท่านเลยคุณเสือไอเดเกอร์ทักแล้วนะพี่จิราภาด้วยนะเจ้าเนาะสวัสดีเจ้าเหนือกูคนนะคะนะระหว่างนี้ก็หลังๆนี้ก็เป็นนักเรียนเดอะแองเจิลสปิริตชัวสักครึ่งหนึ่งละนะคะ40-50 คนนะนักเรียนใหม่ๆก็เยอะด้วยนะคะที่ชมอาหารออนไลน์พร้อมกันตอนนี้แล้วก็ทาง YouTube Channel ด้วยตัวฉันเป็นเพียงวิญญาณหนึ่งดวงเท่านั้นถูกต้องเราเป็นเพียงวิญญาณหนึ่งดวงนะคะรักมารรักเทวดานะแน่นอนเลยเขาอยู่ในตัวเรานั่นแหละนะคะเราจึงจำเป็นจะต้องนะคะอยู่ในด้านดีและด้านชั่วของตัวเราเองอย่าไปรังเกียจอะไรอยู่บนความเข้าใจอยู่ด้วยสมดุลพลังงานเป็นหยินหยางนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเรามีสีขาวเยอะกว่าเนี่ยเราก็จะรังเกียจสีดำในตัวเราในขณะเดียวกันถ้าเรามีสีดำเยอะกว่าเราก็จะไม่เข้าใจในสีขาวนะคะดังนั้นหากเราเข้าใจพลังงานหยินหยางในตัวเราเองเราเข้าใจสภาวะมวลพลังงานต่างๆที่อยู่ในตัวเรานะคะเราจะไม่รังเกียจใดๆเลยและเราจะรู้ด้วยว่าเราจะอยู่นะในย่านสนามพลังงานเหล่านี้ได้อย่างไรนะสัญญาณว่าคุณกำลังเพิ่มความถี่การสั่นสะเทือนตัวเราเองนะครูเชื่อมั่นเหลือเกินว่าทุกท่านที่ชมผ่านออนไลน์พร้อมกันตอนนี้อยู่นะเราทุกคนต่างเป็นนักเดินทางกันมาไกลแล้วนะรถไฟสายเนี่ยที่เราขึ้นขบวนกันมาอยู่เนี่ยหลายๆคนเดินทางลงออกจากรถไฟของเราไปนะหลายๆคนยังอยู่นะในรถไฟขบวนนี้นะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่สมัยไหนนะนับเลยปู่ย่าตายายของเรานะคะคนที่เรารักหลายครั้งหลายคราวละตั้งแต่เราเกิดขึ้นมาเราจำความได้มีรักมาตั้งกี่หนมีแฟนมาตั้งกี่คนนะคะแล้วเลิกลาไปตั้งกี่ครั้งหัวใจดวงนี้บอบช้ำไปแล้วกี่ทีกี่หนกันนะคะอันที่จริงหัวใจของเราเนี่ยสามารถเจ็บปวดได้เยอะหลายครั้งนะหัวใจของเราสามารถเจ็บปวดได้เยอะหลายครั้งนั่นเองนะคะแต่จิตใต้สำนึกของเราและความคิดของเรามักสะสมค่ะความอาฆาตพยาบาทหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไว้แล้วเรามองว่าการให้อภัยคนหนึ่งคนนะคะการเสียสละบางสิ่งบางอย่างให้กับใครสักคนนั้นจะทำให้ตัวเราปวดร้าวหรือเสียเปรียบนะคะอันที่จริงแล้วครูจะบอกความลับในมิติพลังงานให้เลยว่าหัวใจของคุณอดทนได้มากกว่าที่คุณคิดเยอะนะคะหัวใจของเราอดทนได้มากกว่าที่เราคิดเยอะสังเกตว่าเราอกหักมาแล้วกี่ครั้งครั้งแรกๆก็มองว่ามันเป็นรักแรกของเราพอหลังจากนั้นมาไม่นานมาสักเท่าไหร่นะคะความทรงจำเก่าๆก็หายไปเป็นความทรงจำใหม่มาเรื่อยๆนะคะใหม่มาเรื่อยๆจนทับหัวใจของเราดวงนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะแต่สิ่งที่สะสมนะมวลความถี่ย่านพลังงานในตัวเรานั่นเองที่เป็นตัวส่องประกายนะคะแล้วก็ขับเคลื่อนความเป็นมาเป็นไปของวิถีชีวิตของมนุษย์คนหนึ่งนั้นก็คือพลังงานในจิตสำนึกของตัวเรานะพลังงานในจิตใต้สำนึกของตัวเรานั่นเองที่จะเป็นถุงเก็บทุกเรื่องราวในชีวิตของตัวเรานะคะแล้วถามว่ามนุษย์1คนสามารถที่จะแก้ไขนะคะมวลพลังงานในจิตใต้สำนึกได้หรือไม่แน่นอนมันสามารถแก้ไขได้อยู่แล้วเราสามารถทำโมฆะนะคะทุกสิ่งทุกอย่างได้ทั้งหมดนั่นแหละนะคะอยู่ที่ว่าเราเข้าถึงมิติพลังงานในตัวเราได้หรือไม่นะคะแน่นอนเลยเราอยากจะเช็คตัวเองว่าเราอยู่ในย่านสัญญาณย่านความถี่มิติเดียวกับตัวตนที่สูงเกินกว่าตัวเราหรือเปล่านะทุกวันนี้พวกเราคือนักแสวงหา
นักแสวงหาการหลุดพ้นนักแสวงหาการสั่นสะเทือนนักแสวงหาตัวเองจากทุกสิ่งเลยทุกอย่างเลยนะคะบางครั้งเราก็เหนื่อยและครูเชื่อว่าเรามีความลับทุกคนในตัวเองนะสวัสดีนะคะสวัสดีคุณวัชรินทร์ด้วยแล้วก็ทิ้งทองด้วยนะคะเรามีความลับในตัวเราเองว่าเราอยากจะหยุดการแสวงหาบางสิ่งบางอย่างและอยากจะรู้จักตัวเราเองจริงๆอย่าง 100% สักทีนะครูเป็นหนึ่งคนนะที่เป็นเหมือนพวกท่านที่เป็นนักเดินทางตั้งแต่เด็กๆจนถึงปัจจุบันนะคะเป็นนักเดินทางที่แสวงหามาจนทุกทั้งหมดนั่นแหละนะคะเพื่ออยากรู้จักตัวตนข้างในของตัวเราแสวงหาจากข้างนอกหมดเลยแล้วก็ลืมหันเข้ามาสืบค้นนะคะในตัวเราเองว่าวันนี้เรามีอะไรบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่ในตัวเราเองหรือไม่เรามีความลับอะไรบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่ในตัวเราหรือเปล่านะคะและอะไรที่เป็นเชือกร้อยเรียงมัดเราไว้ไม่ให้เราออกไปไหนได้ไม่ว่าจะเป็นการเวียนว่ายตายเกิดกลับมาหาปัจจุบันชาติและรวมถึงการประสบความสำเร็จและล้มเหลวในชีวิตด้วยอะไรที่มันเป็นปมเหตุอะไรที่มันเป็นปมที่มัดแข้งมัดขาของเราไว้นะคะเมื่อเกิดการแก้ปมในตัวของตัวเองนะคะจากเรื่องราวปัญหาต่างๆได้นะก็เริ่มเข้าใจในชีวิตมากขึ้นก็เริ่มนะรู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้นว่ามนุษย์ทุกคนมีเรื่องราวนะที่ซ้อนทับสลับซับซ้อนในโครงสร้างจิตวิญญาณของเขามากมายและถ้าเกิดเขามีโอกาสได้รู้จักหรือแก้ปมในใจของตัวเขาเองได้มนุษย์ทุกคนค่ะจะสามารถยกระดับการสั่นสะเทือนจากปัจจุบันนะขึ้นสู่มิติที่สูงขึ้นไปได้เรื่อยๆอย่างชนิดที่ว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นจากตัวเราเองได้ยังไงเพราะอะไรมันจึงแข็งแรงได้ขนาดนี้ยกตัวอย่างเช่นน้องปุ๋ยเนี่ยนะน้องปุ๋ยพิมพรเนี่ยนะเป็นนักเรียน The Angel ท่านนี้คือสวยมากเป็นนักเรียนที่สวยมากแล้วก็ไม่อายเลยนะที่เราจะเป็น The One of the Soul นะคะแล้วก็เป็นผู้ที่เชื่อมสนามพลังงานเข้าสู่มิติที่5แล้วเนี่ยปุ๋ยเนี่ยครูจำปุ๋ยนะน้องปุ๋ยนะครูจำนะคะเรื่องราวของเธอได้นะเธอเป็นผู้หญิงที่สวยมากนะคะแล้วก็วันที่มาเข้าแคมป์ The Angel Spiritual นะคะเอาแต่ร่างกายมากับขา2ข้างแต่วิญญาณไม่มาด้วยนะคะในระหว่างที่ครูสอนภาคทฤษฎี2ตาของเธอมีแต่คราบน้ำตาอยู่ตลอดเวลาซึ่งตัวเขาเองก็ไม่รู้เหตุผลอะไรนะทันทีที่ครูนะกระดิกนิ้วแล้วก็ถามปุ๋ยว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตนะปุ๋ยบอกคำเดียวว่าหนูเรียนมาหลายที่แล้วค่ะแม่ครูนะคะหนูเรียนมาหลายที่แล้วหนูไม่รู้ว่าหนูจะไปที่ไหนแล้วมาที่นี่ทำไมนะแล้วมาที่นี่เพราะอะไรเพราะหนูคิดว่าที่นี่น่าจะเป็นที่สุดท้ายที่หนูจะมาเพราะว่าหนูไปทุกที่แล้วค่ะแม่ครูนะคะมาด้วยผู้หญิงที่มีใบหน้านะคะสวยมากแต่แววตาของเธอมีคราบน้ำตาอยู่ตลอดเวลาเลยไม่รู้มันอะไรนักหนาบ่งบอกถึงสภาวะวิญญาณนะที่ทุกข์มากและร้องไห้อยู่ตลอดเวลานะคะในขณะเดียวกันที่มีการเชื่อมสนามพลังงานเข้าสู่มิติที่5นะคะตรวจสอบสภาวะของพลังงานแล้วปรับโครงสร้างมิติทางจิตเนี่ยปุ๋ยเป็นนักเรียนนะ The Angel จะไปช่วยคนสุดท้ายนะคะที่เชื่อมสนามพลังงานเข้าสู่มิติที่5ติดเนื่องจากว่านะคะมีคลื่นสนามพลังงานคิดลบนะสะสมอยู่ในวงจรจิตเยอะมากนะอยู่ในวงจรพลังงานจิตใต้สำนึกเยอะมากอยู่ในวงจรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในตัวเขาเองเยอะมากนะกระทั่งเพื่อนๆเนี่ยเชื่อมสนามพลังงานเข้าสู่มิติที่5ไปกันหมดละนะอย่างเช่นแม่เบลอย่างเช่นรุ่นเขาพี่นิตินะคะหลายๆท่านนะคะแม่นิ่มพี่นิ่มนพเก้าไทยแลนด์พี่เล็กวัตสิทธิ์อะไรเหล่านี้นะคะแล้วก็พี่นัทเนี่ยนะกลุ่มนี้คือจะเป็นกลุ่มที่เชื่อมสนามพลังงานผ่านเข้าไปในแรกๆเลยนะคะแล้วก็ปุ๋ยเป็นคนสุดท้ายที่เชื่อมสนามพลังงานไม่ผ่านเนาะเพราะว่าในกระบวนการที่ให้หยุดคิดนะบอกหยุดคิดทุกอย่างเลยแน่นอนเลยเราบอกว่าเราหยุดคิดไม่ได้นะเราหยุดคิดไม่ได้บอกไม่ต้องไปคิดเรานึกไม่ออกนะว่ามันจะหยุดไม่ให้มันคิดได้ยังไงแต่พอถูกการเชื่อมต่อมิติสนามพลังงานเข้าสู่มิติที่5มันเป็นสภาวะแค่กระพริบตาแค่นั้นเองนะมันเป็นสภาวะแค่กระพริบตาหรือแค่ปั๊บแค่เดียวนั่นเองในการสับสวิตตัวเองจากสมองซีกซ้ายย้ายเข้าสู่สปิริตชวลนะคะคือฝั่งซีกขวาเพื่อเปลี่ยนแปลงวงจรจิตของเขานะคะนับตั้งแต่วินาทีที่เปลี่ยนวงจรจิตได้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะที่หน้าตามาแบบหมดอะไรตายอยากแล้วในชีวิตนี้นะหมดอะไรตายอยากก็ละในชีวิตเนี้ยครูคะหนูคิดว่าหนูไม่รู้จะไปหาที่ไหนเลยคือไปทุกที่มาหมดละไปเข้าคอร์สสัมมนาเข้าโค้ชเพื่อจะหาตัวเองเพื่อจะปลดนะคะไม่ต้องพูดถึงหมอดูนะปุ๋ยนะจะไปหลายที่มามากหมดแล้วนะไปทุกที่หมดแล้วก็ไม่เจอตัวเองในมิติพลังงานสักทีนะพอมีโอกาสได้เชื่อมต่อวงจรเข้าสู่มิติที่5ใช้ระยะเวลาปุ๋ยนี่เป็นรุ่นที่25นะคะประมาณ1เดือนกว่าๆแค่นั้นเอง2เดือนกว่าๆแค่นั้นเองและนักเรียน The Angel จะไปช่วยนี่ที่เชื่อมสนามพลังงานเข้าสู่มิติที่5นะคะเส้นสนามพลังงานเปลี่ยนทันทีนะคะเปลี่ยนทันทีภายในระยะเวลาแค่2วันเท่านั้นนะเปลี่ยนทันทีเลยค่ะถูกต้องค่ะพี่ลินจี้สับสวิตจากสมองฝั่งซีกซ้ายย้ายเข้าขวาถามว่าเป็นการสะกดจิตหรือเปล่าเราสะกดจิตใครไม่ได้นะคะแล้วจิตของมนุษย์ทุกคนไม่สามารถสะกดจิตได้ถ้าเรามีสติตลอดเวลานะคะดังนั้นการสะกดจิตไม่ได้เกิดขึ้นนะในสภาวะพลังงานได้นะคะเราจะรู้ตัวสติสัมปชัญญะกับตัวเราเองทุกๆอย่างระหว่างกายจิตและจิตวิญญาณเราจะรู้ทันทีว่ากายของเราเป็นยังไงจิตเป็นยังไงจิตวิญญาณเป็นยังไงเราจะเป็นตัวดูเราจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในมวลสภาวะพลังงานในตัวเราที่มันขับเคลื่อนตัวเอง
นะคะแต่เราเป็นผู้ที่สังเกตการอย่างเดียวเราเป็นผู้ที่อยู่ในกระบวนการอย่างเดียวและก็ดูตัวเองไปว่าเดี๋ยวสภาวะใดๆมันจะเกิดขึ้นทำให้เราได้เห็นนะคะการเปลี่ยนแปลงในวงจรมิติพลังงานที่เบื้องลึกเบื้องหลังในตัวเราซึ่งเราไม่มีโอกาสได้รู้จักในสิ่งนี้เลยนะคะเราไม่มีโอกาสได้รู้จักในสิ่งนี้เลยเราไม่มีโอกาสได้สัมผัสถึงและประการสำคัญเราทิ้งคำว่าจิตวิญญาณในตัวเรามาหลายภพชาติเหลือเกินนะหลายมิติแล้วเหลือเกินเราทิ้งสิ่งนี้มาเหลือเกินจึงทำให้เราเวียนว่ายตายเกิดกันมาเพื่อจะตามหาตัวเองทุกดวงวิญญาณของการเกิดเรามีวัตถุประสงค์เดียวเท่านั้นนะคะคือการตามหาตัวเองจากการที่เราขออนุญาตนะคะจิตรูปธรรมจิตของตัวเราองค์ภาคที่1แล้วภาคที่1นะคะเราทุกคนมีเขาเรียกว่าจิตวิญญาณรูปธรรมพลังงานชนิดที่1อยู่แล้วในตัวเราเองนะสังเกตว่าจะเป็นไฮเซลนะหรือว่าจะเป็นคุรุในจิตในวิญญาณของเราหรือว่าจะเป็นตัวเชื่อมต่อใดๆนะให้กับจิตดวงเนี้ยนะสู่การกลับบ้านสู่พลังงานดึงดูดให้เรากลับไปสู่สภาวะสุญญตาได้เพราะว่ามนุษย์คนนั้นจะต้องมีจิตวิญญาณซ่อนอยู่ในตัวเองไม่อย่างนั้นจะไม่มีแรงขับเคลื่อนจะไม่มีแม่เหล็กนะคะในการดึงดูดสภาวะจิตตรงนี้ให้หลุดพ้นได้นะคะเมื่อเราเข้าไม่ถึงในมิติพลังงานนะเมื่อเราไม่รู้จักมิติพลังงานในตัวเราและก็ยังไม่มีโอกาสเชื่อมต่อจากมิติที่3 4และเข้าสู่มิติที่5สมัยก่อนคำว่ามิติที่5ดูเป็นมิติที่ลี้ลับนะแล้วก็รู้ได้เฉพาะคนรู้ได้เฉพาะกลุ่มนะรู้ได้เฉพาะแบบเท่านั้นว่าการเข้าถึงมิติพลังงานเข้าสู่มิติที่5เนี่ยเป็นเรื่องอยู่ในหนังสือนะเราก็อ่านกันแล้วสร้างแรงบันดาลใจจากตัวเราเองนะคะจากในหนังสือไปว่าวันหนึ่งเราอยากจะเจอแบบนี้วันหนึ่งเราอยากจะมีความสุขแบบนี้วันหนึ่งเราอยากจะเป็นแบบนี้บ้างนะคะเราก็หลงทางอยู่กับหนังสืออยู่กับตำรามาตลอดเวลานะแล้วก็วันนี้เวลานี้นะคะห้องเรียน The Angel จะไปช่วยเป็นห้องเรียน1ในโลกไม่ใช่ห้องเรียน1เดียวในโลกนะคะเป็นห้องเรียน1ในโลกที่เรามีโอกาสได้ช่วยเหลือจิตวิญญาณทั่วโลกนะคือนักเรียนที่เดินทางมาจากหลายประเทศนะคะมาเชื่อมต่อมิติที่5นะคะเพื่อรู้จักนะรูปธรรมทางพลังงานในตัวเขาแล้วขัดเกลาดวงวิญญาณดวงนี้ให้ใสสว่างและกระจ่างมากยิ่งขึ้นนะคะการสั่นสะเทือนที่ครูพูดถึงนะการสั่นสะเทือนตัวเองเพื่อเข้าสู่มิติที่สูงขึ้นคือการสั่นสะเทือนของจิตวิญญาณไม่ใช่การสั่นสะเทือนร่างกายนะหรือว่าเราไปกอดคอกันแล้วก็โดดจมเพื่อตัวเองทะลุมิติไปจักรวาลอย่างนั้นไม่ใช่นะคะการสั่นสะเทือนคือเกิดการสั่นสะเทือนจากจิตวิญญาณข้างในการสั่นสะเทือนจากความรู้สึกในตัวเราการสั่นสะเทือนจากเรื่องที่ปวดร้าวทุกสิ่งทุกอย่างนะการสั่นสะเทือนทุกมิติแม้กระทั่งการบอกกับตัวเองว่าฉันขอโทษฉันทำอะไรผิดไปกับเธอบ้างนะในการที่จะเปิดเผยพลังงานลบในตัวเราออกไปให้กับตัวเองได้รับรู้ว่าเฮ้ยฉันขอโทษนะที่ฉันเคยใช้ร่างเนี้ยในทิศทางที่ไม่ดีนะคะที่วิญญาณของเธอเนี่ยนะมาสถิตอยู่ในร่างเนี้ยแล้วฉันไปสัมมาเลเทเมาใช้ตัวเองในทางที่ผิดที่ควรนะวันนี้ฉันต้องการประสบความสำเร็จมันเหมือนเธอปิดตัวฉันไว้ปิดกุญแจล็อกฉันไว้ให้ฉันไม่มีโอกาสได้เจอแสงให้ฉันไม่มีโอกาสได้เข้าใจอะไรตัวเราเองเลยก็เหมือนว่ามันถูกปิดพลังงานในตัวมันเองอยู่มันบล็อกเนี่ยมันบล็อกตัวมันเองนะคะเราก็จึงขวัญขวายเนี่ยหาการหลุดพ้นขวัญขวายหาการเรียนรู้นะขวัญขวายหาการเข้าใจในมิติพลังงานของเรามากยิ่งขึ้นและนับเวลาจากนี้ไปนะคะขึ้นลูกใหม่นะแล้วก็คนรุ่นใหม่เนี่ยมีแนวโน้มในการบรรลุจิตวิญญาณสูงกว่าคนรุ่นเก่าๆนะคนมิติที่1และ2เนี่ยนะที่เชื่อในมุมมองมิติเดิมๆและก็มองว่าการกระทำเหล่านั้นเท่านั้นจึงจะสามารถให้ดวงวิญญาณดวงนี้บรรลุนะการแบบอย่างนั้นอย่างเดียวจึงจะทำให้ดวงวิญญาณเหล่านั้นบรรลุนะและจากนี้เป็นต้นไปนะเขาเรียกว่ากลุ่มสตาร์ซีดหรือว่าคลื่นลูกใหม่นะคนรุ่นใหม่จะสามารถเข้าใจมิติจิตวิญญาณได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะจากที่เราใช้ชีวิตเนี่ยตลอด 30-40 ปีในการบ่มเพาะตนเองอ่านหนังสือนะคะแล้วก็นั่งเงียบไปนะอย่างนั้นแหละโดยที่ไม่มีครูหรือว่าผู้รู้ให้คำชี้แนะของเราเข้าสู่มิติทางจิตวิญญาณได้นะคะเราก็จะแสวงหาตัวเองต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ตั้งแต่มิติที่1 2 3 4 5เนี่ยนะแล้ววันนี้ก็เชื่อว่ามิติที่1 2 3 4 5ตกค้างมาอยู่มิติที่5เนี่ยหลายคนนะคะซึ่งอายุอานามก็เข้าไปสู่ที่60-70 ปีแล้วนะคะที่มีโอกาสได้เพิ่งจะรู้จักมิติพลังงานในมิติที่5เนี่ยของตัวเราเองนะคะแน่นอนเลยอนาคตเนี่ยจากนี้ไปเนี่ยขึ้นลูกใหม่อย่างเราท่านเนี่ยนะทุกท่านจะมีโอกาสได้เข้าใจจิตวิญญาณมากยิ่งขึ้นเข้าใจคำสอนได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะเข้าใจเรื่องราวอะไรต่างๆนานามากยิ่งขึ้นและจะสั่นสะเทือนจิตสำนึกด้านดีให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นได้ไว
นะคะเมื่อเราสามารถรู้จักมิติพลังงานในตัวเราเมื่อเรารู้จักการเข้าถึงในมิติพลังงานเหล่านั้นและเรียนรู้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเราบ้างนะข้อต่อมาเลยนะพวกเราทุกคนมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันที่ผ่านมานะเรามีความคิดเห็นที่แตกต่างกันมากมายเลยเกี่ยวกับนะคะการชี้ทางจิตวิญญาณของตัวเรานะที่ผ่านมาเราจะมีการถ่ายทอดเกี่ยวกับการเข้าถึงมิติจิตวิญญาณมากเหลือเกินนะคะเพื่อเพิ่มการสั่นสะเทือนให้กับพวกเรานี่แหละนะคะให้สูงเกินกว่าใครๆไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ก็ดีหรืออะไรก็ดีนะทุกอย่างเลยเป็นการเพิ่มการสั่นสะเทือนให้เราเพื่อให้เราเข้าถึงมิติทางจิตวิญญาณเข้าใจไหมคะว่าเขาพยายามหากุศโลบายเพิ่มการสั่นสะเทือนให้กับเราเพราะว่าเราเป็น low vibration ขึ้นสนามพลังงานระดับต่ำนะคะแต่การพบเจอตัวตนในจิตวิญญาณจะต้องสั่นสะเทือนทางด้านความรู้สึกทางด้านจิตสำนึกในตัวเราเพื่อยกระดับสนามพลังงานในตนเองขึ้นสู่ high vibration นะดังนั้นการที่ดวงวิญญาณหนึ่งดวงจะสามารถรู้จักตนเองจะสามารถฟังคำสอนจากจิตนะตรงๆได้อย่างสว่างกระจ่างแจ้งนะเขาก็มีกุศโลบายหลายๆอย่างให้เราสั่นสะเทือนตนเองนะการนั่งสมาธิก็เป็นหนึ่งในกุศโลบายให้เราสั่นสะเทือนตนเองเข้าสู่มิติของจิตวิญญาณเข้าสู่มิติที่สูงขึ้นการสวดมนต์ก็เป็นการชี้ให้เรานะเข้าสู่มิติทางจิตวิญญาณที่สูงขึ้นนะการใช้หินใช้คริสตัลหรือว่าการอะไรต่างๆนานาก็เป็นการให้เราเพิ่มแรงสั่นสะเทือนทั้งนั้นแหละนะคะเพื่อเข้าสู่มิติที่สูงขึ้นสู่ชาแนลที่สูงขึ้นแต่การเข้าถึงนะคะมิติที่5หรือชาแนลที่สูงขึ้นไม่ใช่เรื่องที่ผู้ใดก็ทำได้ไม่ใช่เรื่องที่ใครก็ทำได้นะคะเพราะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนในมิติโครงสร้างของพลังงานในมิติโครงสร้างของพลังงานทางจิตนะในมิติโครงสร้างของกระบวนการตั้งแต่จิตใต้สำนึกจิตสำนึกจิตหยาบนะคะแล้วก็จิตวิญญาณในตัวเรารวมถึงต้องสามารถรายงานเกี่ยวกับเรื่องของวิญญาณในตัวเราได้ด้วยนะคะว่าวิญญาณแปลว่าอะไรมันมีความเชื่อมโยงอย่างไรเกี่ยวกับมิติทางจิตของมนุษย์และเพราะอะไรเราจึงมีปัญหากับตัวเองนะทะเลาะกับตนเองตลอดศกทะเลาะกับเพื่อนฝูงพี่น้องคนใกล้ตัวอยู่ตลอดเวลาเลยมันเป็นเพราะอะไรกันแน่ที่เกิดขึ้นในตัวเรานะคะเรามีความเชื่อว่าการบรรลุเนี่ยนะหรือการกลับสุญญตาเนี่ยนะคะมีความเชื่อมโยงกับเขาเรียกว่าอะไรกับพระเจ้าอย่างเดียวเท่านั้นเราเชื่อว่าการที่เราจะกลับสุญญตาได้หรือว่าเราจะกลับแดนไหนๆได้เนี่ยต้องเชื่อมโยงกับบางสิ่งบางอย่างเท่านั้นนะคะจึงทำให้เรายึดติดกับรูปธรรมบางอย่างนะอันที่จริงเราสามารถที่จะนำคำสอนหลายๆสิ่งหลายอย่างมานะคะเพื่อเปรียบเทียบการฝึกฝนในสภาวะธรรมชาติหรือสัญชาตญาณในจิตของทุกท่านนะอันที่จริงแล้วคำว่าสัญชาตญาณคือความเป็นคุณมาอยู่แล้วสัญชาตญาณคือความธรรมชาติที่เรามีอยู่ในตัวเราเช่นการหายใจก็คือธรรมชาติตัวเองนะคะการหายใจคือธรรมชาติการเดินก็ธรรมชาติเป็นสัญชาตญาณของเราอยู่แล้วดังนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องฝึกการหายใจเราไม่จำเป็นจะต้องไปฝึกมันนะคะว่าหายใจไงมันเป็นสัญชาตญาณของเราแค่เรารู้ว่าลักษณะนะตัวเราเนี่ยนะมันเป็นแบบไหนเราหายใจแบบไหนเรามีวิธีแบบไหนนะเร็วเกินไปเนี่ยนะทำให้เราขาดออกซิเจนหรือเปล่าหรือช้าเกินไปทำให้เราเนิบไหมพวกนี้คือสัญชาตญาณในตัวเราถ้าเรารู้จักนะตัวเราเองในปรนัยในมิติพลังงานนะเราจะรู้เลยว่าอ๋อเรามีสัญชาตญาณในความเป็นเราอยู่แล้วเรามีความเป็นจริตนะแล้วก็วิสัยในตัวเองอยู่แล้วเราไม่จำเป็นจะต้องมาเขาเรียกว่ามาประดิษฐ์ตัวเองนะให้อยู่ในโหมดของความสงบหรือว่าความอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะเรารู้ว่าสัญชาตญาณของเราที่มาเนี่ยมันเกิดจากลักษณะแบบนี้จริตนิสัยแบบนี้แล้วจริตนิสัยแบบนี้นะคะจะทำให้เราส่งผลให้มนุษย์ผู้นั้นเป็นเช่นไรถ้าจริตเราเป็นแบบนี้จะส่งผลให้เราล้มเหลวหรือว่าจริตแบบนี้จะส่งผลให้เราประสบความสำเร็จนี่ไงเรามีสัญชาตญาณในตนเองที่มันเป็นธรรมชาติดั้งเดิมในตัวเราอยู่แล้วแค่เราเรียนรู้และรู้จักว่าเราจะปรับปรุงเพิ่มเติมและแก้ไขนะคะสัญชาตญาณของเราอย่างไรให้มันเป็นจุดเด่นนะคะหากเรารู้ว่าสัญชาตญาณของเรามาแบบว่ามาแบบว่ามุทะลุสักนิดหน่อยนะบางทีสัญชาตญาณเนี่ยมันมาด้วยความที่มันเป็นตัวมันเองมันเป็นธรรมชาติของตัวมันนะมุทะลุก็มามุทะลุแบบสัญชาตญาณมันไม่ได้มาแบบปรีชาญาณที่ต้องมาสร้างตัวเองให้เป็นคนมุทะลุนะไม่ต้องมาสร้างตัวเองให้เป็นผู้รู้ดังนั้นการที่พวกเราทุกคนมีสัญชาตญาณแปลว่าเรามีองค์ความรู้ต่างๆที่เกิดขึ้นในสภาวะของจิตเดิมแท้ของตัวเราเองทุกคนเหมือนกันหมดนะอยู่ที่ว่าเราเข้าใจในความหมายที่มันเป็นสัญชาตญาณในตัวเราหรือเปล่าหรือว่าเราไม่เข้าใจมันมีแต่รู้กับไม่รู้แค่2 อย่างนะคะผิดถูกนั้นไม่มี
มีแต่รู้และไม่รู้เรารู้ความหมายนะของสัญชาตญาณของเราที่เราเป็นไหมนะคะเรารู้ความหมายของตัวเราหรือเปล่าว่าณวันนี้เรามีการสั่นสะเทือนในมิติพลังงานเช่นใดดังนั้นการที่ดวงวิญญาณหนึ่งดวงจะสามารถบรรลุตัวมันเองนะจะสามารถบรรลุเอกภาพหรือการเดินทางกลับสภาวะบรมสุขหรือสุญญตาใดๆก็แล้วแต่นะคะบางครั้งเนี่ยการที่เรารู้จักตัวเราเองนะรู้จักจริตนิสัยตัวเรานะคะแล้วก็นำคำสอนมาฝึกตัวเราให้เราเห็นความสว่างของดวงวิญญาณคือสอนตัวรู้เนี่ยสอนดวงวิญญาณตัวเนี้ยที่เป็นตัวรู้แล้วไม่รู้เนี่ยให้เขารู้ให้เขาเข้าใจนะแค่นั้นคุณก็สามารถพับหนังสือได้นะคุณก็สามารถพับหนังสือได้แล้วก็ลองดูซิว่าตัวเองที่เป็นสัญชาตญาณเนี่ยมันมีอะไรผุดขึ้นมาคุณก็จะเห็นธรรมะแล้วคุณก็จะเห็นธรรมะในความเป็นคุณละบางทีมันมีความคิดแวบมามันมีอคติแวบมามันมีความโกรธแวบมามันมีความโลภแวบมามีความหลงแวบมามีอะไรต่อมีอะไรแวบมาคุณเห็นธรรมะตัวเป้งๆเลยที่ปรากฏอยู่ในสัญชาตญาณในตัวคุณนะพอคุณเห็นมันคุณก็แค่ทำความเข้าใจกับมันเห็นมันก็แค่พิจารณามันเห็นมันก็แค่เข้าใจมันแค่เท่านั้นคุณก็สามารถยกระดับสนามพลังงานในตัวคุณเองเนี่ยให้สูงขึ้นได้ให้เราโปร่งโล่งสบายให้เราเข้าใจชีวิตได้และการเรียนรู้จากตัวเองนะคะนอกเหนือจากเราวางนะตัวเราเพื่อให้ดวงวิญญาณดวงนี้กลับแดนสู่สุญญตาแล้วการรู้จักตนเองในมิติพลังงานยังจะต้องสามารถส่งผลให้ปัจจุบันคือบ้านเราตัวเราครอบครัวเรามีความสุขด้วยนะคะมีความสุขด้วยนั่นจึงจะเชื่อว่าการที่คุณศึกษาเรียนหรือเข้าใจนะอย่างน้อยๆคุณต้องผ่อนตัวเองเป็นคุณต้องแก้ไขนิสัยตัวคุณเองเป็นคุณต้องรู้ว่าสิ่งที่คุณศึกษาปฏิบัติมานำไปปรับใช้กับโลกความเป็นจริงได้หรือไม่นะถ้าเราเรียนรู้ฝึกฝนและเข้าใจแล้วเรานำมาปรับใช้กับตัวเองได้สำเร็จนำมาปรับใช้กับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่และสำเร็จนำมาปรับใช้กับบริวารลูกน้องของเราหรือว่าคนใกล้ๆตัวเราได้อย่างสำเร็จแปลว่านั่นน่ะสิ่งที่คุณเข้าใจในมิติพลังงานหรือการเรียนรู้และศึกษาเนี่ยช่วยทำให้เราเนี่ยช่วยเหลือตนเองได้สิ่งนั้นแปลว่าถูกทางนะสิ่งนั้นแปลว่าถูกทางนั่นเองนะคะการปฏิบัตินะแล้วก็การสวดมนต์เนี่ยอย่างที่เราสวดมนต์นั่งสมาธินี่ก็เป็นหนึ่งวิธีในการเพิ่มการสั่นสะเทือนให้กับจิตวิญญาณเราเนี่ยเป็นเพิ่มแรงการสั่นสะเทือนต่างๆนานานะคะให้กับตัวตนของเราให้สูงขึ้นมานะคะแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะนะคะว่าเราถูกดึงขึ้นไปนะบนขบวนรถไฟแห่งการตื่นรู้ของจิตวิญญาณเราจะรู้ได้ไงว่าเราสั่นสะเทือนตนเองด้วยสภาวะแบบนี้ทำให้เราตื่นรู้ละในเรื่องมิติของจิตวิญญาณนะคะเราสามารถมองเห็นนะคะสัญชาตญาณอะไรบ้างนะที่เราจะรู้ว่าเรากำลังมุ่งหน้าไปทิศทางที่ถูกต้องนะไปทิศทางที่ถูกต้องแล้วเราฝึกตัวเองนะจากการสวดมนต์นั่งสมาธิเราจะรู้ตัวเองได้ยังไงว่าเราก้าวหน้าทางจิตวิญญาณแล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะคะแล้วตัวไหนเป็นตัวบอกให้เราว่าเราไปถูกทางแล้วล่ะนะแม้แต่กระทั่งการเจอจิตวิญญาณในตัวเองก็เช่นกันเราจะรู้ได้ไงว่าเฮ้ยเราไปถูกทางแล้วนะเราไปถูกทางแล้วเราเข้าใจชีวิตในระดับหนึ่งแล้วนะเรามาดูกันดีกว่าว่านะสิ่งต่อไปนี้จะช่วยบอกให้เรารู้ว่านะการสั่นสะเทือนตัวเองในมิติสนามพลังงานของตัวเราที่สูงขึ้นนะไม่ว่าจะด้วยกลวิธีใดๆก็แล้วแต่นะคะที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันนะทำให้เรารู้จักมิติในจิตวิญญาณของตัวเราและทำให้เรารู้ว่าเราไปถูกทางแล้วนะจากความสับสนนะคะหลงแล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนแล้วก็มองเห็นเป็นหนึ่งเดียวขึ้นไปเรื่อยๆนะขึ้นไปเรื่อยๆในมิติพลังงานในตัวเรามาดูดีกว่าข้อที่1เลยนะคะการรับรู้การดำรงอยู่นี่นะคะถ้าเกิดสมมติว่าตัวเราสั่นสะเทือนไปสู่มิติที่สูงขึ้นเข้าถึงในมิติจิตวิญญาณในตัวได้การรับรู้ในการดำรงอยู่นะคะเรารู้ตัวเองว่าจิตสำนึกของเราสูงขึ้นนะคะความเข้าใจและใส่ใจของเราเนี่ยขยายขึ้นเรามีมุมมองที่สูงกว่านะคนเดิมที่ผ่านมานะแปลว่าเราตื่นแล้วนะที่ผ่านมาเราไม่รู้ตัวเองว่าเป็นยังไงอย่างเช่นปุ๋ยเป็นต้นนะปุ๋ยก่อนหน้าและปัจจุบันแตกต่างกันมากและหลายๆท่านที่เชื่อมสนามพลังงานเข้าสู่มิติที่5ก่อนหน้าและปัจจุบันแตกต่างกันมากนี่สำหรับผู้ที่ฝึกฝนแล้วไปถูกทางนะคะนะผู้ที่ฝึกฝนแล้วไปถูกทางนะคะแต่ผู้ที่ฝึกฝนนะคะเข้าสู่มิติที่5แล้วไปไม่ถูกทางคือติดอยู่ในความคิดแบบคนมิติเก่านะมิติที่3คือคนเดิมของคุณที่คุณเป็นอยู่นะคะเพราะว่าสนามพลังงานเดิมเนี่ยพลังงานในตัวเราเนี่ยมันมีเยอะอยู่อย่างบางคนสะสมมา40ปีเชื่อมสนามพลังงานเข้าสู่มิติที่5แค่2วันกำลังถูกการสั่นสะเทือนนะเพื่อให้ตนเองเนี่ยเคลียร์แลนซ์พลังงานเก่าๆออกนะคะเพื่อใส่พลังงานใหม่เข้าไปก็เกิดการกลับไปสู่วงจรเดิมเพราะว่าเกิดการท้อใจว่าเรียนแล้วไม่เห็นจะบรรลุเลยเรียนแล้วไม่เห็นเราจะไปไหนได้เลยเรียนแล้วไม่เห็นจะไปอะไรต่อไปอะไรเลยติดอยู่ในย่านความถี่ค่ะอัตราตัวตนในตัวเองนะย่านอัตราตัวตนในตัวเราแล้วหนำซ้ำหนักไปกันนะเริ่มเข้าใจอะไรไม่รู้ผิดเพี้ยนไป
ในความคิดนะในความคิดนะคะหากเราต้องการปลดล็อกสนามพลังงานนั้นได้เราต้องถามครูผู้ชี้แนะนะถ้าเราคิดเองแน่นอนเราเรียนไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเราคุยกับตัวเองในหัวเราคุยกับตัวเองคือเราไม่รู้มาก่อนแล้วเราก็ไม่รู้ต่อไปนะแล้วมันก็จะสะสมขึ้นสนามพลังงานเหล่านี้ในหัวเราและแม้กระทั่งนะการที่เราแสวงหามิติที่5เราเพิ่งรู้มิติที่5แค่2วันนะคะแล้วกลับไปหาหนังสือเล่มเก่าหาหนังสือเล่มเก่าของตัวเราเองอันนั้นก็ทำให้นะจิตสำนึกของเราจากมิติที่5กลับลงมาสู่มิติที่3และ4เหมือนเดิมเพราะหนังสือที่เราอ่านมันไม่เจอนะจึงทำให้เราเจอมิติที่5นอกหนังสือเมื่อเราเจอมิติที่5แล้วเรายังกลับวนไปแบบเดิมเนี่ยวงจรสนามพลังงานในตัวเราเองก็เป็นเช่นเดิมนะเป็นเช่นเดิมกว่าจะยกสนามพลังงานตนเองขึ้นสู่ไฮเซลฟ์ได้เนี่ยนะเป็นเรื่องที่ต้องมีการกระตุ้นต้องมีการสั่นสะเทือนนะคะเพื่อให้จิตสำนึกในตัวเราเนี่ยปลูกฝังเรื่องราวที่ดีขึ้นและเป็นประโยชน์ต่อดวงวิญญาณในตัวเราเองนะคะเราจะรับรู้การดำรงอยู่ของตัวเราเองนะคะเราจะรู้ทันทีแล้วว่าเอ้ยฉันเนี่ยคนเดิมกับฉันวันนี้เนี่ยเราเปลี่ยนแปลงจากตัวเองเยอะมากเลยเราเป็นคนที่มีพลังเราเข้าใจอะไรหลายๆอย่างมากยิ่งขึ้นเราหัวใจของเราอ่อนมากยิ่งขึ้นนะเพราะว่าเหลี่ยมในตัวเราเองเนี่ยนะคะจาก6เหลี่ยมมันเพิ่มขึ้นไปเป็น7เหลี่ยม8เหลี่ยมจากการฝึกฝนจากการตีจิตจากการทดสอบจากการทดลองจากการเรียนรู้จากอะไรหลายๆอย่างในตัวเราในสิ่งที่เราไม่รู้พอมันรู้เหลี่ยมมันก็ละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นจิตก็ชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นสว่างขึ้นสว่างขึ้นสว่างขึ้นนะคะเพราะว่าถ้าเกิดจิตของตัวเราสว่างเนี่ยพลังงานในตัวเราสว่างเนี่ยนะคะจะช่วยทำให้มนุษย์คนนั้นสู่จุดที่เบิกบานนะดังนั้นเราจะเป็นต้องรู้ก่อนนะรู้แล้วตื่นค่ะต้องตื่นและเบิกบานนี่คือการทำงานของดวงจิตในตัวเรานะคะรู้ตื่นและเบิกบานวันนี้เราจำเป็นจะต้องรู้เรื่องราวทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเองเมื่อรู้แล้วตื่นแล้วก็ต้องตื่นแบบตื่นจริงๆไม่ใช่แบบหลับตื่นนะคะพอตื่นแล้วก็ต้องเบิกบานอยู่ตลอดเวลานั่นจึงมาสามารถบอกได้ว่าเราขึ้นสู่ใน High Vibration สนามพลังงานที่สูงขึ้นเพราะว่าความหมายของมิติที่5คือมิติของความรักความเมตตากรุณาบางคนมองว่าเราขึ้นสู่มิติที่5แล้วเราจะกลายเป็นความรักความเมตตากรุณาทันทีเลยนะคะมันจะต้องถูกการฝึกฝนนะฝึกฝนจากตัวของคุณเองที่มีนะคะจิตหยาบสูงจิตหยาบสูงอัตราตัวตนสูงอีโก้สูงนะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างสูงคุณต้องลดสนามพลังงานเหล่านี้ลงทำไมเราต้องลดสนามพลังงานเหล่านี้ลงเพราะว่าคนที่มีสนามพลังงานเหล่านี้ไม่สามารถเชื่อมต่อกับพลังงานจักรวาลได้ไม่สามารถเชื่อมต่อกับพลังงานจักรวาลได้ดังนั้นจะสังเกตว่าผู้รู้นะคะหรือว่าครูรู้ทั้งหลายเนี่ยนะทำไมท่านจึงนะคะเลือกที่จะอยู่แบบสงบเงียบไม่อยู่แบบว่าสถานที่ที่มันแบบว่าอลังการงานสร้างทำไมจึงมาอยู่ที่สงบเงียบเพราะว่ามันทำให้การคอนเน็กชันเนี่ยกับระบบเนี่ยนะการคอนเน็กชันกับยูนิเวิร์สเนี่ยมันเป็นไปได้อย่างยากลำบากเนื่องจากว่ามันมีคลื่นแทรกสูงนะท่านจึงไปอยู่ในโหมดสงบที่มันเป็นธรรมชาติมากที่สุดอยู่แบบสัปปายะมากที่สุดอยู่แบบว่าวิถีกำเนิดมากที่สุดเพื่อให้เขาเชื่อมต่อกับตัวตนเนี่ยจากการมีสติเนี่ยนะเชื่อมต่อกับไฮเซลกับตัวเองได้อย่างตลอดเวลานั่นเองนะคะดังนั้นหากวันนี้ถ้าเกิดสมมติว่านะเราเข้าสู่มิติที่5แล้วหรือรู้ตัวเราเองแล้วว่าเราสั่นสะเทือนในตัวเองขึ้นสู่นะตัวตนที่สูงเกินกว่าตัวเราได้แล้วเนี่ยเรามาตรวจสอบนะ4 ข้อนี้ดูว่ามันตรงกับตัวเราหรือไม่นะข้อที่2ผ่านมาเลยเรามีความเข้าใจตนเองแน่นะเรามีความเข้าใจตนเองว่าเราคือนะสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งบนโลกเท่านั้นเองเราเริ่มรู้ละเราเริ่มรู้ตัวละสมัยก่อนเราคิดว่าฉันเป็นคนนะนี่ฉันเป็นครูนะฉันเป็นอาจารย์นะนี่ฉันเป็นนู่นนี่นั่นนะฉันเป็นโปรเฟสนะฉันเป็นนู่นเป็นนี่มาหมดตอนนี้เราเริ่มรู้ตัวเองแล้วนะคะว่าเราคือสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งบนโลกเท่านั้นเองนะคะเรากล้าเปิดประตูนะคะสู่ความจริงเรากล้าเปิดเผยตัวเองละสู่ความจริงเรียบร้อยแล้วเราก็ยอมรับและก็มองตัวเองว่าฉันก็เป็นแค่จิตวิญญาณ1ดวงแค่นั้นเองนะคะและมาฝึกฝนในการเล่นเป็นคนแค่นั้นเองและฉันก็เล่นเป็นคนซะเหมือนด้วยเราเล่นเป็นคนเสมือนด้วยการที่จะบอกว่าเล่นเป็นคนเสมือนคำนี้ถ้าหากไม่ถูกฝึกเลยนะอาจจะฟังครูให้ครูคนนี้บ้าหรือเปล่าอยู่ๆบอกว่าวิญญาณ1ดวงมาเล่นเป็นคนเสมือนจิตวิญญาณ1ดวงมาเล่นเป็นคนเสมือนอันที่จริงคุณคือดวงวิญญาณ1ดวงแล้วคุณก็มาเล่นเป็นคนเสมือนพอเล่นเป็นคนเสมือนเราก็เลยเล่นเป็นคนเครียดคนโกรธคนเกลียดอิจฉาริษยาคนโลภคนหลงคนสารพัดอย่างนะที่เราอยากจะเป็นมันนะอันที่จริงแล้วเราคือมาเล่นเป็นคนแค่ชั่วคราว
นะมาเล่นเป็นคนแค่ชั่วคราวมาเพื่อเฮ้ยรู้จักตัวเองมาเพื่อเฮ้ยสร้างความรักมาเพื่อเฮ้ยฝึกฝนตนเองให้ประสบความสำเร็จในที่นี้ก็คือนะคะมีงานมีการอะไรทำก็ทำให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่มีตามความสามารถของความเป็นมนุษย์ที่ดีในตัวเรานะคะจะค้าขายอะไรก็ลงแรงกันเต็มที่นะคะอยู่ในสถานการณ์ใดๆตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์โควิด -19 ด้วยกันหมดเลยพวกเราทุกคนกำลังนะคะซ้อมเป็นคนกันเสมือนนะดังนั้นเมื่อคุณรู้แล้วว่าคุณคือจิตวิญญาณหนึ่งดวงนะแล้วคุณซ้อมเป็นคนกันเสมือนก็จงอยู่บ้านนะก็จงอยู่บ้านพร้อมๆกันแล้วก็นั่งชมไลฟ์ครูในทุกๆวันนะคะนะและอยู่บ้านแล้วก็ยอมรับตัวเองว่าอันที่จริงแล้วฉันไม่ควรเครียดอะไรมากมายเลยกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเอาใช่ฉันรู้นะว่าเงินฉันไม่พอแล้วฉันรู้ว่าหนี้สินฉันกำลังจะตามมาแล้วครูเชื่อว่าทุกคนน่ะทุกดวงวิญญาณของเราจะมีทางออกคนละ1 ประตูเสมอเราจะมีทางออกที่ดีที่สุดสำหรับจิตวิญญาณในตัวเราคนละ1 ประตูเสมอนะคะอยู่ที่ว่าเราจะเห็นประตูนั้นหรือเปล่านะคะเราจะเห็นทางหรือเปล่าแต่เชื่อมั่น 100% แล้วก็บอกกับคุณได้เลยโดยที่ไม่ต้องดูดวงดูพยากรณ์พยาเกาอะไรให้เลยทุกดวงวิญญาณตรงนี้ไม่ว่าคุณจะประสบปัญหาอะไรก็แล้วแต่ก็ช่างนะคะคุณจะมีทางออกคนละ1 ประตูทุกอย่างทุกคนทุกแบบเหมือนกันหมดคุณจะมีทางออกได้เหมือนกันหมดนะคะแต่ทางออกแบบออกแล้วแบบลื่นปื๊ดกับทางออกแบบร้องไห้หรือทางออกแบบว่าไม่สะดวกสบายนั่นมันอยู่กับกระบวนการคิดในตัวคุณแค่นั้นเองแต่ถ้าคุณรู้ตัวเองทันว่าจริงเราคือดวงวิญญาณ1 ดวงแล้วเราก็มาเล่นเป็นคนแล้วเสมือนแล้วตอนนี้เราเจอสถานการณ์อะไรต่างๆเรากรีดกายตนเองนะเราเหมือนจะอยู่ไม่ไหวเราเหมือนจะทำใจไม่ได้อันนี้จริงแล้วขนาดคนถูกฝึกยังปรับสภาพตัวเองไม่ได้เลยนะวันนี้ครูโทรไปหาขั้วไหนขั้วได้หยุดงานยาวเลยนะกว่าขั้วเป็นไงมั่งครูสัมภาษณ์มันไหนขั้วเป็นไงมั่งวันนี้นะใจหายเหมือนกันแม่ครูขนาดขั้วฝึกนะใจหายแม่ครูใจหายบอกเฮ้ยยังหายอยู่มันมีแวบนึงเหมือนกันนี่นะนี่สำหรับคนฝึกมาแล้วนะคะสำหรับคนฝึกมาแล้วเจอสถานการณ์ที่ไม่เคยเป็นมาก่อนบอกนี่ประวัติศาสตร์เลยนะแม่ครูประวัติศาสตร์เลยจงรวยแม่ครูจงรวยนะประวัติศาสตร์มากไม่เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อนตอนนี้บริษัทหยุดนะบริษัทหยุดเลยแล้วก็อาจจะไปถึงสิ้นเดือนด้วยนะคะแล้วก็ไม่รู้จะยังไงด้วยนะบอกไอ้ขั้วเองเป็นไงบ้างวะใจหายเหมือนกันรู้สึกเกิดรักการทำงานเกิดขึ้นเสมอไอ้ครัวบอกนะรู้สึกรักการทำงานนะมากเลยรู้สึกแบบรู้สึกแบบว่าอยากจะกลับไปเคลียร์ของบนโต๊ะให้มันดีมากเลยรู้สึกใจหายเหมือนกันนี่ขนาดคนฝึกแล้วนะครูบอกนะให้นึกถึงวิธีกำเนิดของเราไว้เราคือดวงวิญญาณ1 ดวงให้กำลังใจไปนะอะไรมันจะเกิดขึ้นเลยอย่าไปขวางเราเป็นทรายไงดักปลานะคะทุกวันนี้เราเจอเหตุการณ์แบบนี้พร้อมกันทั่วโลกนะแต่หัวใจของเราอย่างเดียววิญญาณของเราอย่างเดียวที่จะแข็งแกร่งแล้วสู้ได้นะหัวใจของเราอย่างเดียวที่เราจะแข็งแกร่งแล้วสู้ได้แล้วครูบอกเลยว่าเราอดทนไม่เกิน 2-3 เดือนนี้แน่นอนเราจะผ่านวิกฤตเหล่านี้ไปด้วยกันขอให้ใจล่มๆใจเย็นๆนะคะนึกอะไรไม่ออกหรือว่าสิ้นหวังกำลังใจเนี่ยนะมาชมไลฟ์ครูมาชมย้อนหลังไปดูใน YouTube นะสร้างกำลังใจก่อนนะกำลังใจพวกนี้พอมันใหญ่แล้วเนี่ยนะคุณจะเห็นเงินในกระเป๋าเนี่ยมันพอดีและมันมีความหมายถ้าใจของเรามันใหญ่แล้วเนี่ยเงิน100บนโต๊ะของคุณเนี่ยคุณจะรู้สึกว่ามันพอดีมันพอดีแต่ถ้าเกิดใจมันน้อยเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเงินไม่พอนะเฮ้ยมีเงินอยู่1,000 เดียวเองมันไม่พอนี่มันไม่พอเลยแต่ถ้าใจของเราใหญ่แล้วสตางค์บนโต๊ะ1,000มันเยอะเว้ยมันเยอะมันมีความหมายมันทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างนะมันสามารถเห็นไหมว่าตอนนี้เราไปไหนไม่ได้ห้างสรรพสินค้าปิดหมดเลยเราทำอะไรไม่ได้เลยเรามีหน้าที่ในการเรียนรู้อย่างเดียวฉันคือวิญญาณ1 ดวงจริงๆแล้วมาเล่นเป็นคนเสมือนเอาละสิตอนเนี้ยฉันเจอสถานการณ์หลายๆอย่างทดสอบฉันละเฮ้ยมันจริงอย่างเขาว่าจริงนะถ้าฉันฝึกจิตตั้งแต่ฉันอายุยังน้อยเนี่ยณเวลานี้ฉันคงไม่เศร้าสักเท่าไหร่นะแต่ณวันนี้ถ้าเกิดเรายังไม่เริ่มฝึกนะต่อไปนะคะแอดเวนเจอร์ขึ้นเยอะมากนะต่อไปจะตื่นเต้นขึ้นเยอะมากตอนนี้เราต้องเริ่มละนะเริ่มหาตัวเองละเริ่มหาเกราะป้องกันตัวแล้วนะเริ่มเข้าสู่กระบวนการความรักความเมตตายังล้นเหลือในตัวเราให้ได้แล้วนะเพราะว่าเราเป็นจิตสำนึกเดียวกันเป็นจิตสำนึกเดียวของจักรวาลเป็นจิตสำนึกเดียวของโลกนะถ้าเราช่วยกันเป็นคนสร้างจิตสำนึกดีคนละนิดคนละหน่อยนะคะสถานการณ์หลายๆสิ่งหลายอย่างก็จะเดินทางจากเราไปไกลมากยิ่งขึ้นนะตอนนี้เรามีหน้าที่ในการถูกขังอยู่ในบ้านแล้วปล่อยให้สัตว์เล็กสัตว์น้อยออกมาเดินเล่นบ้างนะที่ผ่านมาเราขังสัตว์เหล่านี้ไว้นานมากนะสัตว์อยู่ป่านะตอนที่เขาออกมาเลยเห็นไหมไฟไหม้ป่าเขาก็ออกมาเดินตามบ้านแล้วเรามีหน้าที่ในการอยู่บ้าน
นะแล้วให้สัตว์ป่าออกมาเดินเล่นกันบ้างนี่ผัดกันมั่งจะได้รู้สึกว่าเป็นยังไงรู้สึกซิว่าถ้าไม่มีป่าเนี่ยจะเป็นยังไงนะถ้าไม่มีต้นไม้จะเป็นยังไงอะถ้าไม่มีอะไรให้คุณจะเป็นยังไงนี่ซ้อมเบาๆนะเราซ้อมเบาๆแค่ไม่กี่เดือนแค่นั้นเองแต่เราจะใช้ไม่กี่เดือนของเราในการรู้จักตัวเองและพอหลังจากเราผ่านสถานการณ์นี้ไปด้วยกันได้แล้วนะคะเราจะหลงรักเพื่อนทุกคนพร้อมกันหมดเราจะไม่ว่าใครทั้งนั้นเราจะไม่อะไรกันนั้นเพราะอย่างน้อยเราขอเป็นหนึ่งคนแล้วกันที่แบบทำงานนะที่อยู่บนโลกใบนี้อย่างมีความหมายอ่ะอยากให้อยู่บนโลกแบบโลกอยู่เฮ้ยมีความหมายแล้วใครไม่มีใครรู้ว่าฉันเป็นคนดีช่างเขานะฉันขอคุยกับท้องฟ้าอากาศก็แล้วกันฉันรู้ว่าฉันเป็นคนดีนะเพราะมนุษย์ทุกคนตอบโต้กับฟ้าแล้วเราไม่ต้องกลัวว่าอะไรที่เราคิดจะไม่มีใครรู้ทุกอย่างสิ่งที่เราคิดมีคนรู้ทุกอย่างนะมีคนรู้ทุกอย่างในสิ่งที่เราคิดในหัวหมดเลยดังนั้นเราช่วยกันสร้างจิตสำนึกดีนะคะเพื่อรู้จักตัวเองและพลังงานในมิติจิตวิญญาณของเราสำคัญและมีส่วนเชื่อมต่อกับยูนิเวิร์สเชื่อมต่อกับระบบเชื่อมต่อกับจักรวาลเพราะว่าถ้าเกิดเราลงลึกไปถึงปฏิกิริยาเคมีนะลงลึกไปถึงคลื่นไฟฟ้าในตัวเราจะรู้ว่าเรามีธาตุทุกอย่างอยู่ในตัวเราเองทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นฟันเลือดนะทุกอย่างเลยทุกตัวนะทุกสิ่งอย่างในตัวเราเนี่ยนะ HO2 อะไรในตัวคุณเองคุณเป็นธาตุก้อนธาตุทั้งหมดเลยนะเราคือไม่มีอะไรเป็นตัวเราเลยเราเป็นธาตุทุกอย่างกระดูกกระเดิกของคุณเนี่ยนะทุกอันเล็บเนี่ยนะเลือดตับม้ามปอดเนี่ยทุกอย่างเลยคุณคือธาตุอย่างเดียวเท่านั้นนะถ้าเราเป็นธาตุแสดงว่าเราเป็นส่วนหนึ่งสินะแสดงว่าเราเริ่มเข้าใจตนเองว่าฉันคือส่วนหนึ่งของโลกฉันเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติจริงๆด้วยแต่เราเจาะเข้าไปไม่ถึงตรงนี้กันไงคะเราเข้าไปไม่ถึงพลังงานในตัวเราก็เลยมองไม่เห็นว่ามันเป็นไปได้ไงมันใช่เหรอครูพูดมั่วป่ะเนี่ยนะหนูเป็นคนค่ะครูนะหนูเป็นคนนะฮะนั่นแหละนะเข้าไปถึงมิติเบื้องหลังในตัวเราเป็นแค่ก้อนธาตุเรามีขึ้นความคิดนะเราใช้พลังงานของแสงอาทิตย์เนี่ยแสงอาทิตย์ทำไมถึงชาร์จพลังงานในตัวเราได้ก็โลกเนี่ยมันส่งนะดวงอาทิตย์ส่งพลังมาที่โลกส่งแสงมาที่โลกสะท้อนกลับมาหามนุษย์เนี่ยมนุษย์รับรู้ความรู้สึกอะไรมันก็สะท้อนกลับขึ้นไปมันเป็นระบบสุริยะเดียวกันนะมันเป็นระบบเดียวกันนะดังนั้นเมื่อเราอยู่ในระบบนี้เราจะต้องสร้างละจิตสำนึกตัวเองให้อยู่ในระบบโลกได้อย่างสันติสุขแล้วนะแล้วคุณจะรู้ได้เลยว่าคนหนึ่งคนเนี่ยที่สามารถเข้าใจชีวิตได้เนี่ยนะแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองได้จริงๆบางทีคุณต้องเข้าใจตัวเราเองก่อนนะคะแล้วก็บอกกับตัวเองว่าเราอยู่ในฉันอยู่ส่วนหนึ่งของโลกเราไม่ได้เป็นผู้พิเศษอะไรเลยฉันเป็นส่วนหนึ่งของโลกแค่นั้นเองที่แบบว่าเกิดมาเป็นคนแล้วเล่นเหมือนด้วยแล้วเล่นบทไหนไม่เล่นบทโกรธบทโมโหโกรธแทนที่จะเล่นบทเบิกบานไม่เลือกค่ะไม่เลือกบทนี้นะเพราะว่าถ้าเกิดเลือกบทนี้ไปนะมันก็ไม่สนุกของการเกิดนะเราจึงเลือกไอ้บทแปลกๆมานะฮะพอบทแปลกๆก็มาแก้กันเล่นเองนะเล่นเป็นคนโกรธเองพอไม่มีใครง้อก็หายโกรธไปนะเล่นเป็นบทร้องไห้พอไม่มีใครโอบก็หายร้องไปเนี่ยเราเป็นบ้ากับตัวเราเองอยู่ตลอดเวลาแต่เราลืมมองตัวเองเดี๋ยวเครียดอีกละเครียดเดี๋ยวดีใจเดี๋ยวเครียดเดี๋ยวดีใจเราหันลืมมองแล้วว่าตกลงจะเล่นเป็นตัวไหนจะดีใจก็ดีใจไปสักอย่างนึงนะเจอเรื่องทุกข์ก็ทุกข์แบบสุขๆไปทุกข์แบบสนุกสนานเฮฮาไปเราก็เราจะเข้าใจนะกว่าเราจะมีพลังใจเหล่านี้ได้นะสร้างจิตสำนึกนะให้อยู่ในระบบโลกให้เป็นหนึ่งเดียวกันให้ได้นะคำว่ายูนิคือหนึ่งเดียวนะเราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติแต่เพียงแต่ว่าเราเป็นคนเราจึงมองว่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยนี่ไม่ได้เป็นส่วนเดียวกับเราเลยอันนี้จริงมันเป็นอันเดียวกันมันเป็นส่วนเดียวกันมันอยู่ในโลกอันเดียวกันมาอยู่ในระบบเดียวกันนะดังนั้นถ้าเราเข้าถึงในสิ่งนี้ได้เราเข้าถึงจักรวาลพลังงานพวกนี้ได้อย่างปกติอยู่แล้วมันไม่ได้ยากเย็นถึงขั้นแบบว่าต้องไปแปลงร่างอะไรขนาดนั้นนะต่อมานะการรับรู้ของผู้อื่นนะคะเมื่อเรามีการสั่นสะเทือนตนเองสูงขึ้นละนะการรับรู้ของผู้อื่นนะคะเรามีนะพลังงานนะคะก้าวร้าวน้อยลงอัตราน้อยลงนะคะแล้วก็เราเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้นเราสวยงามมากยิ่งขึ้นเฮ้ยฉันเคยเป็นคนโกรธมันหายไปไหนวะเนี่ยแต่ก่อนนะฉันขี้โกรธมากเลยนะทุกวันนี้โดนครูด่าทุกวันด่าเช้าด่าเย็นเนี่ยเฮ้ยมันหายไปไหนตอนแรกๆเกลียดกีดกายตอนแรกๆเลยกีดกายมากเลยนะพอครูด่าปุ๊บโอ้โหเกลียดมันโคตรเกลียดเลยมันรำคาญมันทุกอย่างมันขึ้นมาประตูในหัวคุณนะแล้วคุณก็แบบอดทนฉันต้องมีอะไรที่ดีกว่านั่นปัญญาคุณเกิดแล้วปัญญามาแล้วปัญญาบอกเฮ้ยฉันต้องอดทนต้องอดทนเพื่อจะสู้ตัวเองนะเพราะว่าข้างนอกคือเงาสะท้อนแค่นั้นเองเหมือนเรามองน้ำมันสะท้อนเราแล้วคุณลองโดดไปสิคุณไม่ได้เจอตัวเองคุณเห็นเงาตัวคุณในน้ำตะคุมอยู่เงี้ยแล้วคุณกระโดดลงไปแล้วคุณจะไปฆ่าตัวคุณเองในน้ำไม่มีทางเจอมันเป็นแค่เงาสะท้อนดังนั้นพฤติกรรมในตัวเราคนอื่นมันก็เป็นแค่เงาสะท้อน
เป็นเงาสะท้อนให้เราเห็นแค่นั้นเป็นกระจกส่องเราให้เราว่ะเฮ้ยรู้เราเป็นอย่างนั้นเฮ้ยนั่นสิฉันต้องแก้ไขแล้วนิสัยแบบนี้ไม่ได้นิสัยเงี้ยเป็นปรปักษ์ต่อการตัวเองโอ้โหที่ผ่านมาเราแย่ขนาดนี้เลยวะเนี่ยต้องนี่อันนี้ต้องบอกตัวเองนะเพราะว่าเราจะเห็นตัวเราที่ผ่านมาเราเล่นเป็นตัวดูนะเราเป็นตัวโง่นะพอเจอสถานการณ์ใดๆเราก็เลยเล่นมันทั้งหมดเลยดังนั้นในตัวเรามีทั้งหมด4ตัวสร้างปัญหาถ้ามีอารมณ์ไหนเหวี่ยงวิตปิดปัดเอา4ตัวเนี่ยมาดูกันนะ1เลยตัวกูนะอย่ามายุ่งกับกูนะอย่ามายุ่งกับฉันนะอย่านะนี่บ้านกูนี่เมียกูนะนี่ลูกกูนะนี่เงินของกูนะนี่ตัวกูมาแล้วนะตัวที่2ค่ะตัวโง่ค่ะตัวโง่นะบางทีตัวเนี้ยก็โชว์มาเลยนะโชว์เหนือนะรู้ทุกอย่างนะรู้ทุกเรื่องนะยกเว้นเรื่องตัวเองนะรู้หมดเลยไอ้ตัวโง่มาแล้วนะตัวโง่มาแล้วทุกวันนี้ครูไม่รู้เรื่องใครเลยรู้แต่เรื่องตัวเองอย่างเดียวนะเรื่องคนอื่นเป็นไงไม่รู้นะครูรู้แต่เรื่องตัวครูพอก่อนนะคนอื่นปล่อยเข้าไปนะก็มีตัวกูต่อมาเลยตัวโง่นะต่อมาเลยตัวดูนะมันมาดูเรานะไอตัวดูนี่มันจะมีแล้วเนี่ยตัวบางทีเราโมโหเนี่ยเรามีตัวโมโหนะเราตั้งสติได้เนี่ยไอตัวดูมันพยายามบอกเราทันละเรามีสติละนะไอตัวดูนี่พยายามดูเราโง่อยู่นะดูเรามีอัตราตัวตนอยู่ไอตัวดูมันดูเราอยู่มันนั่งดูแล้วเอาละอีนี่เริ่มบ้าละตอนนี้เริ่มบ้าแล้วตอนนี้เริ่มผีเข้าแล้วตัวดูมันตัวดูอยู่ดังนั้นเราจะต้องสร้างตัวดูให้คมพอไอตัวอัตราตัวตนเนี่ยมันก่อตัวขึ้นมาปุ๊บเลยนั่นเห็นไหมวีดวาดนะคะวิบวับแล้วนะคะเจอแรงกระตุ้นนิดเดียวขึ้นนี่ตัวอัตรามันพยองขนนะเราต้องเอาตัวดูมาดูตัวเองนี่นะถัดมาเลยเรามีตัวรู้มีอยู่ในตัวเราทุกคนนะตัวรู้ตัวเนี้ยอย่างที่เราบอกว่าเป็นตัวมรรคตัวรู้ที่ซ่อนอยู่ในกระบวนการจิตวิญญาณในตัวเราไม่สามารถพูดได้เป็นหนังสือไม่สามารถพูดได้เป็นภาษาคนแล้วนะไม่สามารถที่จะอธิบายได้แล้วเป็นสภาวะตัวรู้ในจิตของตัวเราเองตัวรู้ในที่สิ่งที่เราจะเจอมีอยู่2แบบตัวรู้ข้างนอกกับตัวรู้ข้างในนะตัวรู้ข้างนอกก็จากครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยที่เขาชี้แนะให้เรานะกับอริยปาฏทุกท่านนี่เป็นผู้รู้ข้างนอกและเราก็มีผู้รู้ภายในนะเมื่อผู้รู้ภายในของเราเกิดสภาวะอะไรก็แล้วแต่นะคะผิดเพี้ยนไหมหรือเราไม่เข้าใจนะเพราะว่าเรายังไม่รู้เราจึงนำสิ่งที่รู้นี่ไปปรึกษาผู้รู้ข้างนอกนะแต่ผู้รู้ข้างนอกเนี่ยถ้าชี้แนะเราจากสัญชาตญาณของเขาสัญชาตญาณของท่านเราจะแก้ตัวเองได้แต่ถ้าเขาแก้ไขให้กับเราระดับปรีชาชาญหรืออ่านหนังสือมาสอนคิดเองมาสอนหรือว่าสร้างบทบาทอะไรขึ้นมาสอนเนี่ยนะส่วนใหญ่จะแก้เราไม่ตกนะดังนั้นเราจำเป็นจะต้องหาผู้รู้ที่มาจากสัญชาตญาณคือท่านก็รู้ในสิ่งนั้นที่คุณเป็นท่านเคยเจอในสิ่งนั้นที่คุณเป็นมาแล้วผู้รู้จะแก้นะคะจะแก้ในสิ่งที่คุณเป็นได้แต่ถ้าผู้รู้ที่มาจากปรีชาชาญคือการแต่งตั้งตัวเองให้เป็นคือการคิดให้เป็นคือการอ่านหนังสือทุกวรรคทุกตอนทุกบทให้แม่นยำเนี่ยจากปรีชาชาญเนี่ยแล้วก็สร้างตัวเองมาในยานปัญญาเกิดขึ้นนี่มาเนี่ยนะบางทีแบบนี้คือมันจะมีการปรุงเยอะไปหน่อยนะปรุงเยอะชนิดไปเยอะเลยนะทำให้เราเห็นว่าโอ้บางทีเราเข้าไม่ถึงกับผู้รู้ที่เป็นปรีชาญาณแต่ผู้รู้ที่เป็นสัญชาตญาณบางทีเราเจอท่านด่ามารู้สึกโอ้ยตรงใจนะตรงใจมากเลยคือด่าลงตรงกลางอกด่าแล้วรู้สึกเจ็บแบบแป๊บเลยนะมันคือมันตรงนะไม่ต้องอ้อมค้อมอะไรเลยนั่นก็คือผู้รู้ที่มาจากสัญชาตญาณนะดังนั้นผู้รู้ที่มาจากสัญชาตญาณท่านจะถ่ายทอดแนะนำวิธีการจากสิ่งที่ท่านข้ามได้ท่านจะนำมาบอกคุณนำมาชี้แนะกับตัวคุณว่าไอ้อย่างเงี้ยมันจะไปยังไงไอ้อย่างเงี้ยมันจะไปยังไงนะแต่ถ้าเกิดเราคิดแบบปัญญาประดิษฐ์มาอย่างเงี้ยแล้วเรามาบอกว่าเราเป็นผู้รู้อย่างเงี้ยผู้รู้จากปรีชาชาญนี่บางทีนะคะเราเข้าไม่ถึงเราเข้ายากมากเพราะว่าเราจะทำอะไรเราจะดูผิดหมดเลยเพราะว่าสัญชาตญาณในตัวเราบางทีมันไม่ได้บอกว่ามันจะเป็นแบบนั้นแบบนี้มันออกมาจากตัวเราเองมันออกมาจากลักษณะของวาสนาในตัวเรานะออกมาจากลักษณะบุรพกรรมในตัวเราไม่สามารถบอกได้ว่าคุณต้องไปอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ต้องอย่างนี้เท่านั้นอย่างนั้นเท่านั้นมันบอกไม่ได้เพราะแต่ละคนมันไม่เหมือนกันคนเรามี1จิต1คนเราไม่ได้มีขายเป็นโหลนะมีไม่มีนางปุ๋ยขายเป็นโหลไม่มีปุ๋ยขายเป็นโหลไม่มีนะปุ๋ยขายมีปุ๋ยมีโหลนึงอย่างเงี้ยพี่สุชยามี3โหลเงี้ยเทพบุรพามี16โหลเราไม่มีเป็นโหลเรามีเป็นคนเรามีแค่คนเดียวนะเรามีแค่คนเดียวเรามีแค่แบบเดียวเรามีดวงวิญญาณเดียวดังนั้นดวงวิญญาณแต่ละดวงมีเรื่องราวไม่เหมือนกันมีประสบการณ์ต่างกันนะมีวาสนาไม่เหมือนกันซึ่งสมัยพุทธกาลเวลาพระพุทธเจ้าท่านพูดลงไปในจิตพูดไปทางจิตคนนั้นตามวาสนาของแต่ละคนนะพระองค์ไม่ได้บอกว่าทำตามอาตมานะทำตามข้านะแล้วเจ้าจะไปงั้นท่านไม่ได้พูดนะท่านลงไปตีในกลางจิต
ลงไปแก้นะลักษณะของบางสิ่งบางอย่างที่ติดอยู่ในนิสัยของจริตเหล่านั้นดังนั้นผู้รู้ที่มาจากสัญชาตญาณเนี่ยครูรู้ที่มาจากสัญชาตญาณหรืออริยปัจเหล่านั้นเนี่ยท่านจะช่วยแก้นิสัยให้เราของเราได้แก้นะโครงสร้างในตัวเราได้แล้วก็แก้สิ่งที่เป็นปรปักษ์ต่อการฝึกฝนว่าเราก้าวหน้าหรือก้าวหลังนะได้นะซึ่งครูรู้เหล่านั้นเดี๋ยวนี้ก็หาค่อนข้างยากมากแล้วส่วนใหญ่อายุอานามท่านก็เยอะแล้วก็จากโลกนี้ไปก็สมากแล้วนะคะดังนั้นก็ต้องหาดูดีๆว่าจะมีผู้รู้นะที่จะถ่ายทอดประสบการณ์เหล่านั้นตีตรงลงไปกลางใจของเราเนี่ยได้อย่างไรแล้วเมื่อตีตรงลงไปของกลางใจเราได้นะคะเราจึงจะก้าวหน้ากับการขึ้นรถไฟขบวนจิตวิญญาณเนี่ยไปได้อย่างสว่างกระจ่างแจ้งมิฉะนั้นเราจะติดอยู่ในแถวตะเข็บเหล่านั้นนะคะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเรานั่งสมาธิได้อะไรเราสวดสิ่งนี้เราได้อะไรนอกจากการเพิ่มแรงสั่นสะเทือนแล้วอย่างอื่นล่ะเรายังไงต่อนะคะเราจะไปถึงไหนต่อนะคะแล้วมันจะยังไงต่อมันจะเป็น question mark และ question mark แบบนี้ครูเชื่อว่าพวกเราทุกคนเจอมาหมดแล้วเราเจอกันมาแบบนี้ตลอดแล้วดวงวิญญาณดวงนี้เป็นแบบนี้มาตลอดนะแล้วเราก็มาอีกเนี่ยเพราะว่าเราเป็นแบบนี้มาแล้วเราก็มาอีกดังนั้นพอมาแล้วนะคะเราจะเจอเรื่องราวอะไรทุกอย่างในระหว่างทางของการฝึกฝนเราต้องเข้าถึงตัวเราให้เจอต้องรู้ให้ได้ต้องแกะลงไปในตัวเราให้เจอว่ามันเป็นปัญหาอะไรกับตัวกูนี่เกินเนี่ยเพราะอะไรมันจึงเป็นแบบนี้เราต้องเข้าค่ะเราต้องเข้าไปหาตัวเองให้เจอและมันจะปลดตัวเองออกจากมิติพลังงานทั้งหมดเลยว่าอะไรที่มันทำให้คุณกลับมาอีกอะไรที่มันทำให้คุณเป็นแบบนี้อะไรที่มันทำให้ชีวิตของคุณเป็นหอยกาบกูโลนะคะแล้วข้อที่4เลยนะคะเราจะเกิดสภาวะนะของความรักตัวเองเกิดขึ้นคำว่ารักตัวเองไม่ใช่เห็นแก่ตัวนะคะรักตัวเองคือไม่เอาตัวเองไปทำในสิ่งที่มันไม่ถูกไม่ต้องรักตัวเองก็คือฝ่ายดีฝ่ายรู้ฝ่ายเรียนนะคบกัลยาณมิตรมีบัณฑิตเป็นเพื่อนนะคบกัลยาณมิตรเพื่อให้เขาชี้แนะเราองค์ความรู้คำสอนต่างๆในตัวเรานะคะคบบัณฑิตเป็นเพื่อนบางอย่างเราไม่รู้บัณฑิตเป็นผู้ชี้ทางให้กับเราได้เพราะว่าบัณฑิตเนี่ยนะสิ่งที่เราคบเนี่ยนะบัณฑิตเขาไม่ได้พาเราไปเล่นหนังนะเขาจะชี้แนะหลายๆอย่างให้กับตัวเราเขาจะรู้ว่าอะไรเนี่ยเป็นสิ่งที่ประเสริฐกับพวกเราดังนั้นชีวิตของมนุษย์1คนเนี่ยนะการที่เราจะมีกัลยาณมิตรที่ดีหนึ่งในนั้นก็คือครูรู้คือบัณฑิตเราต้องมีบัณฑิตเป็นเพื่อนเราต้องคบบัณฑิตเพราะบัณฑิตจะบอกสิ่งที่เราไม่รู้ไม่เห็นบัณฑิตจะบอกสิ่งในที่เราไม่เข้าใจเขาจะขยายความในสิ่งที่ยากให้เราฟังได้ง่ายเขาจะขยายในเรื่องราวต่างๆที่มันลึกเกินไปให้เราเห็นภาพนะดังนั้นการมีบัณฑิต1ครั้งนะในชีวิตถือว่าเป็นกุศลและจิตในตัวเรามากที่สุดเลยทำให้เรารู้ว่าชีวิตเนี้ยเราควรจะต้องรักตนเองในการมีกัลยาณมิตรเป็นเพื่อนนะคะมีการประพฤติปฏิบัติตนเองให้อยู่ในสนามพลังงานที่ดีแล้วก็ขาวล่อเพื่อใครเพื่อดวงวิญญาณในตัวเราไอ้ร่างเนี้ยมันจะกินแล้วก็ขี้อยู่2-3อย่างเนี่ยนะคะแล้วก็หลับนอนตื่นมาเอาใหม่อยู่อย่างเงี้ยวงจรมนุษย์แบบนั้นแต่ดวงวิญญาณดวงนี้เราต้องสงสารข้างในว่าเฮ้ยไอตัวข้างในนี่มันเป็นตัวเราอ่ะมันเดินทางมาเหนื่อยแล้วมันเดินทางมามากมายแล้วเราสังเกตว่าณวันนี้พอเราเจอเรื่องราวสถานการณ์หลายๆสิ่งหลายอย่างแล้วเราปริวิตกเราเครียดเราเจอสถานการณ์อะไรอันที่จริงแล้วร่างกายมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยมันเกิดจากวิญญาณในตัวเรามันเกิดจากสภาวะในตัวเราที่มันสั่นสะเทือนความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ไหวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้มันไม่ไหวแล้วกับอะไรที่มันเป็นแบบนี้บางคนเครียดเพราะว่าดวงวิญญาณดวงนี้ยังไม่เคยรับรู้ในแรงสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นว่าเอาละคุณต้องตั้งหลักแล้ววันหนึ่งไม่รู้ละอะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้นะมันจะต้องแก้ไขตัวเองให้ได้ดังนั้นการที่เราฝึกตัวเองโดนด่าตั้งแต่แรกรู้จักนิสัยในตัวเราตั้งแต่แรกแล้วเจ็บตั้งแต่แรกครูว่าปลอดภัยสุดแล้วนะปลอดภัยสุดแล้วเพราะที่มันผ่านมามันจะเป็นสบายๆมากยิ่งขึ้นแบบป๊ากเข้ามากลางหน้าผากที่แบบโอ้ยช่ำเลยนะแล้วพอถอยลงมารู้สึกเราเบาสบายมากยิ่งขึ้นดังนั้นการฝึกฝนตัวเองนะจะค่อยๆแบบหวานๆขึ้นไปเรื่อยๆแล้วไปด่ากันกลางระหว่างทางเนี่ยนะอันนั้นเสียเวลานะคะเราด่าก่อนนะเราด่าก่อนเลยเราเข้าใจชีวิตตัวเราเองก่อนเลยเราเห็นภาพลักษณ์ตัวเองก่อนเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับในหัวเรามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของตัวผู้ฆ่าเนี่ยนะมันเกิดอะไรนะพอมันเห็นแล้วมันเข้าใจแล้วนะมันจะหาคำตอบและก็ตอบคำถามได้ด้วยตัวของตัวเราเองทั้งหมดเลยนะดังนั้นสิ่งเหล่านี้นะคะ 4-5 ข้อนี้จะเป็นนะวิธีการที่เราจะตรวจสอบตัวเราเองว่าณปัจจุบันเนี่ยนะเรามีการเพิ่มสนามพลังงานการสั่นสะเทือนในมิติพลังงานในตัวของเราสูงขึ้นแล้วหรือไม่นะคะสำหรับบางท่านที่ยังไม่เคยเชื่อมสนามพลังงานเข้าไปสู่มิติที่5เลยอาจจะไม่เข้าใจหรืออาจจะแบบว่าหนูกำลังจะเริ่มเข้าใจแล้วครูหลังจากที่เจอสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยเขาสั่นสะเทือนนะคะสั่นสะเทือนจิตมนุษย์ในแง่ของการให้มนุษย์รู้สึกกลัวตายเกิดขึ้นเห็นไหมพอเรากลัวตายเราก็จะเกิดการรักตัวเอง
การรักเพื่อนของเราการรักคนอื่นๆแล้วก็การรักโลกของเราอยากจะให้โลกของเราน่าอยู่เราอยากจะมีลมหายใจของเราให้ยาวๆเรารู้คุณค่าของลมหายใจของตัวเราเองนะแล้วโควิด -19 เนี่ยขอบคุณและโชคดีนะที่เขาสอนให้เรารู้จักว่าเราต้องดูแลตนเองแล้วนะต่อไปจะไปไหนมาไหนนี่นะรู้จักรักษาลมหายใจของเรานะวันนี้เรามีเวลาดูลมหายใจตนเองเห็นไหมเขาก็บอกอาการมาว่าถ้าเกิดอาการเริ่มเป็นปอดของเราจะเริ่มหายใจเหนื่อยๆเราจะเริ่มไอท้องจะเสียนู่นนั่นเฮ้ยเราไม่ได้มีเวลาภาวนาแล้วอะเราได้ดูว่าวันนี้เราหายใจเหนื่อยไหมถ้าเราเหนื่อยนะคะเราหายใจสั้นเกินไปหรือเปล่าเราเคยดูลมหายใจตัวเราเองไหมนะเราหายใจวันหนึ่งเราเคยนับเขาไหมว่าเราหายใจไปกี่ครั้งแต่ละครั้งของเราเนี่ยเราหายใจลดโรคไปหรือเปล่าหรือว่าเราหายใจแบบมีแต่เครียดเงินไม่มีกุ้มเครียดหรือเปล่านะหรือว่าเราหายใจยังไงเราเคยมานั่งดูไหมนะวันนี้โควิดสอนเราว่าเฮ้ยกลับมาดูเถอะลมหายใจของตัวเราเนี่ยนะลองกลับมาดูอาการในตัวเราสิปอดตับไตหัวใจยังอยู่หรือเปล่านะคะนะแล้วก็แน่นอนเลยนะสภาวะของโลกมันก็สร้างมาให้เราน่ากลัวเหลือเกินมันเจาะไปที่ปอดอย่างเดียวเลยนะเจาะไปที่เขาเรียกว่าหม้อกรองนี่สำคัญในตัวเราเลยในเครื่องยนต์แห่งกรรมเนี่ยในรถยนต์คันนี้นะหม้อกรองน่ะสำคัญมากๆเลยนะตอนนี้มันเข้าไปเจาะหม้อกรองเลยทีเดียวนะถ้าหม้อกรองตีบแตกตันเนี่ยก็เรียบร้อยนะวันนี้เราดูเฮ้ยหม้อกรองตัวเองเป็นไงนะแล้วเราก็เอาใยแก้วปิดจมูกซะนะเอาใยแก้วปิดจมูกเพื่อให้เครื่องยนต์แห่งกรรมของเราได้ไหลลื่นได้ดีมากยิ่งขึ้นนะดังนั้นวันนี้ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรที่เกิดขึ้นบนโลกของเราครูเชื่อว่าพวกเราทุกคนสุดยอดและยอดเยี่ยมมากๆเลยแล้วขออนุญาตตอบคำถามสักครู่หนึ่งนะคะมวลพลังงานคุรุนะคะสามารถสวมทับและควบคุมร่างกายเราในบางขณะได้ไหมคะบางคนสามารถดัดตนหรือบางทีวาดรูปได้แต่ผู้นั้นไม่ได้เป็นผู้ทำนะคะสามารถเป็นไปได้นะคนที่มีคุรุเนี่ยนอกจากคุรุที่ดูแลจิตของเรานะดวงวิญญาณ1 ดวงมีมาดูแล1 ดวงนะ1 ดวงและเราก็ได้มาเพิ่มจากการที่เราฝึกฝนปฏิบัติธรรมแล้วคุรุนั้นก็มาหลายคุรุนะคะคอยดูเราจะมีความรู้ที่หลากหลายบางคนมีความเป็นสปิริตชัวสูงเช่นนักวาดภาพนั่งอยู่คนเดียว3 วัน8 วันหรือเป็นเดือนวาดรูปอยู่นั่นแหละอย่างเช่นอาจารย์ถวันดัชนีนะวาดรูปอยู่นั่นน่ะคนเดียวนะกี่เดือนกี่ปีอาจารย์เฉลิมชัยนะท่านวาดรูปไปวาดไปอยู่คนเดียวไปไม่รู้ใครจะว่าอะไรท่านไม่รู้จะคุยกับใครอ่ะนะคุยกับใครต้องบ้าไปแล้วเราก็ต้องวาดไปนะถ้าอาจารย์ดูอยู่ขอท่านอภัยนะท่านก็วาดรูปไปนะวาดไปนะแล้วก็วาดไปใครจะว่าท่านบ้าท่านไม่ได้สนใจท่านรู้ว่าท่านทำอะไรอยู่นะท่านรู้ว่าท่านเป็นอะไรท่านรู้ว่าท่านทำอะไรนะบางทีเขาสื่อกับตัวตนที่สูงเกินกว่าตัวเองนะสื่อกว่าคุรุองค์ไหนแล้วก็มันยากเกินกว่าการจะอธิบายให้คนที่ไม่เข้าใจฟังให้เราว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราดังนั้นคนที่สามารถที่จะมีคุรุสวมทับนะในมิติพลังงานคุรุสามารถที่จะเวียนว่ายเขาเรียกเวียนพลังงานมาเจอในจิตของเราได้นะคะจิตเป็นนิวเคลียสนะสิ่งที่เป็นรูปธรรมทางพลังงานคือไข่ขาวนะไข่แดงเป็นจิตไข่ขาวเป็นจิตวิญญาณเป็นพียเดียนเป็นคุรุนะเป็นตัวรู้เป็นตัวมรรคนะที่ดูแลตัวเนี้ยอยู่นะคะดังนั้นสิ่งที่เป็นพียเดียนตัวรู้ตัวมรรคตัวเนี้ยเชื่อมต่อกับยูนิเวิร์สเชื่อมต่อกับจักรวาลเชื่อมต่อกับเทวดาประจำตัวเชื่อมต่อกับระบบข้างนอกเชื่อมต่อกับพลังงานข้างบนเนี่ยนะทุกอย่างเลยก็คือตัวพียเดียนนะดังนั้นคนที่เขาบางทีเขามียานบารมีในคุรุเทพองค์หนึ่งองค์ใดมาเขาก็สามารถดัดตัวได้หรือว่าทำใบสีถือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นที่เราทำไม่เป็นอ่ะที่เราทำได้ยังไงอ่ะเนี่ยนะหรือทำได้ไงมาจากไหนทำไมพูดได้ไงทำไมเข้าใจได้ไงทำไมหนูไม่เห็นเข้าใจทำไมขนาดนี้เขาทำได้ไงนั่นคือมาจากจิตวิญญาณเขามาจากสัญชาตญาณของเขามาจากสิ่งที่เขาเชื่อมต่อตัวเองนะแล้วก็มิติคุรุเหล่านี้จะมาแค่ประเดี๋ยวประดาวไม่สามารถที่จะมาประทับร่างของคนนั้นแบบ 100% แล้วก็มาวาดภาพแบบออกมาอะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าพลังงานเหล่านั้นเป็นพลังงานค่อนข้างร้อนและก็ไม่ถูกอนุญาตให้มาซ้อนทับจิตของมนุษย์นะไม่อนุญาตให้มาซ้อนทับจิตของมนุษย์ได้อย่าง 100% เพราะผิดกฎของจักรวาลดังนั้นการที่เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้าอะไรก็แล้วแต่มาลงร่างคนเนี่ยนะแล้วก็บอกว่าเราเป็นองค์นั้นองค์นี้นะ 100% ส่วนใหญ่นะคะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะเพราะว่ามิติพลังงานเหล่านั้นที่เป็นจิตวิญญาณของเทพที่มีชื่อเสียงยิ่งแล้วท่านจะไม่ลงมาอาศัยอยู่ตามจิตของมนุษย์หรอกนะคะแล้วก็ผิดกฎของจักรวาลด้วยผิดกฎของสรรพสิ่งด้วยทำไม่ได้นะแล้วก็พลังงานยังเป็นคลื่นสนามพลังงานไฟฟ้าความร้อนสูงมากถ้ามาอยู่ในมนุษย์ปุ๊บมนุษย์คนนั้นน่าจะตายน่าจะรับไม่ได้อยู่แล้วนะท่านจึงมาลักษณะพลังงานอ่อนๆ
มาแบบแฝงๆประมาณ 20% 30% อะไรอย่างเงี้ยจรมาเนี่ยแล้วก็มนุษย์คนนั้นก็เกิดแบบว่าปัญญายาณสักระยะหนึ่งนะมาจากปรีชาญาณในตัวเขามาจากสัญชาตญาณในตัวเองที่ผุดขึ้นมาในชั่วครั้งชั่วคราวและก็ออกแบบอะไรบางสิ่งบางอย่างมาได้แบบล้ำเลิศนะสิ่งนั้นก็ถือว่ามีจริงนะมีจริงนะคะเอาละต่อมานะคะอะไรคือเหตุผลนะคะที่บางคนฟังธรรมแล้วได้ดวงตาเห็นธรรมเนี่ยครูเคยอธิบายเรื่องนี้ไปแล้วเมื่อวันก่อนนะเกิดจากบารมีที่สะสมมาแล้วบารมีในจิตของเขานี่แหละนะที่สะสมมาแล้วที่สะสมมาดีแล้วยิ่งธรรมะยิ่งลึกยิ่งเราคุยสุ่ม4สุ่ม5เนี่ยยิ่งไม่มีใครเข้าใจนอกจากจะเสียแล้วก็ยิ่งว่าเราบ้าได้ซ้ำไปบ้าบอกว่าเนี่ยคุยเรื่องอะไรอย่างนั้นเลยนะคะนะยิ่งเสียเลยแล้วก็บ้าด้วยนะดังนั้นภูมิจิตแต่ละคนจะมีภูมิของตัวเองมีภูมิอัดภูมิรู้ภูมิธรรมแต่ละคนไม่เหมือนกันการสะสมในภวังคจิตหรือจิตใต้สำนึกแตกต่างกันนะกุศลจิตวาสนาไม่เหมือนกันพอมาปุ๊บเนี่ยนะสามารถที่จะฟังแล้วเกิดดวงตาเห็นธรรมได้ทันทีนะรู้ได้ทันทีเข้าใจทันทีซึ่งพระพุทธเจ้าก็อุปมาไว้แล้วว่าเป็นบัวเหมือน4 เหล่าแต่ละเราก็พร้อมที่จะส่องแสงสว่างแล้วนะคะจากบารมีที่สะสมมาแล้วตั้งแต่อันไหนมาก็ไม่รู้ถ้าบอกว่าบุญกุศลในตัวเราเองเนี่ยที่คุณสะสมมาเนี่ยภูเขาไม่รู้กี่เหล่ากอถ้าพูดถึงน้ำตานี่ไม่รู้ว่ากี่มหาสมุทรละที่คุณร้องไห้กันมาที่คุณสะสมกันมาเนี่ยดังนั้นคนที่เขามีบารมีในฐานจิตดีแล้วหรือว่ามีวาสนาดีแล้วนะคะหรือว่าระดับญาณของตัวเขาเนี่ยขึ้นสู่ในระดับหนึ่งแล้วเขาสามารถที่จะฟังธรรมแล้วเกิดดวงตาเห็นธรรมได้นะเกิดดวงตาเห็นธรรมได้อย่างเข้าใจนะนี่คือเหตุผลว่าทำไมคนฟังธรรมแล้วเข้าใจฟังธรรมแล้วไม่เข้าใจก็อยู่ที่วาสนาเขาอยู่ที่อินทรีย์ด้วยนะอินทรีย์ของการประพฤติปฏิบัตินะฐานกายฐานวาจาฐานใจฐานความเข้าใจเป็นอย่างไรบ้างนะถ้าเขามีองค์เหล่านี้ค่อนข้างที่จะครบถึงแม้ว่าไม่เต็มนะคะภูมิยังไม่เต็มแต่องค์ค่อนข้างครบเขาก็สามารถรับฟังธรรมะแล้วก็เกิดดวงตาเห็นธรรมแล้วก็บรรลุธรรมเป็นละข้อในสภาวะจิตของตัวเขาเองได้บรรลุจนกระทั่งกระดูกเนี่ยนะธาตุพวกนี้มันสว่างกระจ่างแจ้งคือการบรรลุปัญญานะการบรรลุในบางสิ่งบางอย่างที่ไม่รู้นะการบรรลุแต่ละครั้งที่เกิดดวงตาเห็นธรรมก็เกิดจากการเข้าใจและมีทางออกมีทางเข้ามีเหตุมีผลนะมีเบอร์หนึ่งแล้วก็มีเริ่มต้นมีดับไปคือมันต้องเข้าใจในสภาวะพลังงานเหล่านี้จึงจะเรียกว่าการบรรลุธรรมคือการบรรลุทีละวรรคเนี่ยซึ่งสมัยก่อนเราก็เห็นนะคะถ้าเราได้มีโอกาสได้อ่านคำสอนในพุทธประวัติบ้างพุทธประวัติเราเป็นคนพุทธนะหรือว่าทุกเชื้อชาติถ้าเรามองเป็นประวัติศาสตร์น่าอ่านนะคะถ้าเรามองเป็นประวัติศาสตร์นะคะน่าอ่านน่าศึกษาของอริยปาฏนะที่เป็นพระพุทธเจ้าท่านถูกนำมานะคนนำมาเขียนนะซึ่งพระพุทธองค์ก็คงไม่ได้เขียนหรอกนะนำมานะมาอธิบายมาเขียนอย่างน้อยๆก็เป็นคำสอนนะคะที่เราได้เห็นแล้วก็นำมาปรับใช้ในชีวิตของเราได้และอย่างน้อยก็เป็นตัวอย่างนะเป็นจิตจักรวาลดวงใหญ่ๆที่เดินทางไปไกลกว่าเราแล้วก็นำมาบอกเราแล้วว่าเฮ้ยจิตวิญญาณมนุษย์เนี่ยนะแก้ไขแบบนี้สิแล้วมันจะไปได้แบบนี้สิแล้วมันจะไปได้นะคะแล้วก็พอรู้จักมิติจิตวิญญาณทั้งหมดแล้วเนี่ยแล้วพระองค์ก็เสวยวิมุตติ49 วันนะที่พุทธคยานั่นแหละนะต้นศรีมหาโพธิ์เนี่ยเพื่อเขียนนะถ่ายทอดคำสอนจากพระโอษฐ์เนี่ยให้กับพระอานนท์ในการบันทึกเรื่องราวนะว่าอะไรเป็นอะไรบ้างเนี่ยนะคะแล้วก็การทำแสงคายนาแต่ละครั้งที่พวกเราอ่านเหล่านี้เป็นประวัติศาสตร์เราจะรู้สึกว่าโอ้เราโชคดีที่อย่างน้อยๆเราศึกษาตัวเองในมิติจิตและวิญญาณเนี่ยก็ยังมีอริยปราชญ์มีครูบาอาจารย์นะคะมีหลายๆท่านแล้วก็มีคำสอนของพระพุทธองค์แล้วเพราะเราเป็นคนพุทธนะแล้วก็เข้าใจในสิ่งนี้แม้กระทั่งศาสนาอื่นๆเองก็เหมือนกันถ้าเรามองว่าเป็นประวัติศาสตร์เราก็ไม่ได้ถูกการแบ่งแยกอะไรเกิดขึ้นถ้าเรามองเป็นประวัติศาสตร์เป็นสิ่งที่เราควรรู้นะเป็นสิ่งที่เราศึกษาจิตวิญญาณเพื่อเราเข้าใจคำสอนต่างๆนานาเกิดขึ้นครูมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่เราเป็นนักเดินทางเนี่ยควรจะฝึกฝนควรจะหาอ่านแล้วก็ควรจะน้อมเข้ามาแล้วพิจารณาดูว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะถ้าเราไม่หาคำตอบอะไรไม่ได้เนี่ยหรือว่าเราไม่รู้จะมีใครอธิบายอย่างน้อยคำสอนก็ยังเป็นแนวทางให้เรานำมาปรับใช้กับชีวิตเราได้นะเราจงเรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์ของการเกิดมาเป็นมนุษย์1 ครั้งนะมีให้เราเข้าใจมีให้เราได้รับรู้อย่างน้อยๆอะไรเกิดขึ้นกับในดวงจิตดวงวิญญาณของเราเนี่ยยังมีผู้มีประสบการณ์บ้างนะบอกให้กับเราได้ฟังไม่ใช่เราคิดมโนเพ้อพกไปเองวันต่อวันแล้วก็ปรุงแต่งว่านู่นว่านี่ไปนะฮะอย่างน้อยเรายังมีนะคะผู้ที่เขารู้แล้วก็เป็นการคอนเฟิร์มให้กับตัวเราด้วยว่าเฮ้ยฉันก็มาถูกทางสักเล็กน้อยเหมือนกันนะฉันก็ไปได้สักหน่อยนึงเหมือนกันนะเป็นกำลังใจให้กับวิญญาณของตัวเราเองให้ดีที่สุดคือมันว่าใช้ได้แล้วการฝึกไม่ต้องไปหวังอะค่ะว่ามันจะไปไหนตอนไหนฝึกแล้วคุณดีขึ้นไหมอะนะคุณฝึกคุณไม่ต้องไปถามใครว่าบรรลุขั้นไหนไม่ต้องไปถามฝึกแล้วคุณดีขึ้นหรือเปล่า
ดีจากเมื่อวานไหมฝึกแล้วสามารถช่วยเหลือครอบครัวได้ไหมฝึกแล้วมีพลังใจไหมอันเนี้ยถือว่าดีที่สุดแล้วนะคะเอาละคำถามข้อต่อมานะคะเมื่อเราเจอบททดสอบเจอปัญหานะคะจากเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆวนเวียนเข้ามาในชีวิตเรามากมายบางคนเข้าใจและสามารถแก้ไขปัญหาได้แต่บางคนก็ไม่รู้จะทำยังไงต้องหาที่ปรึกษานะคะหาเพื่อนที่คอยแนะนำตลอดเป็นเพราะสาเหตุใดคะก็เพราะปัญหาไงคะก็เพราะความไม่รู้นะคะพอเราไม่รู้เนี่ยเราก็เกิดปัญหานะคะดังนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะให้ใครเขาเกิดปัญญาเกิดขึ้นเขาก็ต้องหาความรู้ดังนั้นวันนี้ผู้ตั้งคำถามหาคำถามที่เป็นเรื่องของเราก่อนอย่าเพิ่งไปหาคำถามในเรื่องที่ไกลตัวเอาเรื่องใกล้ตัวก่อนเอาเรื่องใกล้ตัวเองก่อนว่าทำไมหนูถึงฟังอะไรไม่รู้เรื่องทำไมชีวิตหนูถึงวนเวียนอยู่อะไรอย่างเงี้ยเอาคำถามตัวเราก่อนนะคนอื่นไม่เป็นไรนะถ้าเขาพร้อมจะแก้ไขตัวเองว่าเขาก็คงจะหาทางของเขาเองแหละนะเราหาทางออกให้ตัวเราไปให้ได้ก่อนแล้วกันก่อนจะไปหาคำถามเผื่อใครนะคะดังนั้นคนทุกคนเนี่ยมันมีปัญหาอยู่แล้วทั้งทางความคิดจิตใจนะคะไม่ต้องถามว่ามันเกิดจากอะไรครูอธิบายมาหลายร้อยไลฟ์มากครูบอกแล้วว่านอกจากปัจจุบันจิตสำนึกจิตใต้สำนึกทุกอย่างที่มันสะสมมามันเป็นผนึกกึกพเนินเยอะมากสูงมากแล้วนะคนไหนอยากหลุดพ้นคนไหนอยากรู้จักตนเองเขาก็ต้องแก้เองใครผูกใครแก้เราจะไปแก้เขาทำไมนะเราหาตัวเองไปในทางที่ถูกที่ควรดีกว่านะเอาละอีกสักหนึ่งคำถามนะในทางปฏิบัติการดึงพลังงานลบทำอย่างไรบ้างและการเพิ่มพลังงานบวกทำอย่างไรจะรู้ได้อย่างไรว่าพลังงานทั้งลบและบวกสมดุลกันและแสดงออกให้เห็นทางกายภาพนั้นได้อย่างไรครับนะอันนี้เป็นภาคของการปฏิบัติทองเลนนะในการดึงสนามพลังงานลบก่อนจะลงภาคปฏิบัติเนี่ยต้องเข้าใจกับรายละเอียดของพลังงานเหล่านี้ก่อนการดึงสนามพลังงานลบเนี่ยส่วนใหญ่นะคะอย่างเช่นนักปรึกษาผู้รู้คู่รู้หรือว่านักให้แสงสว่างเนี่ยบางทีเขาปรึกษาเขาดึงบำบัดทุกพลังงานด้านลบของผู้นั้นออกนะคะแล้วก็ใส่พลังงานบวกไปให้ตัวเราเองเราจะรู้ได้ยังไงก็อย่างที่บอกว่าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือเปล่าไม่ใช่ว่าการดึงสนามพลังงานลบเราจะว่าโอ้ยแล้วพลังงานบวกเฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นทางกายภาพไม่ได้ปรากฏอย่างนั้นมันเป็นพลังงานมันเป็นพลังงานคือมันจับไม่ได้แต่รู้มันเย็นอะรู้มันเย็นดีเหมือนตัวเราเองก็เช่นกันนะเราจะรู้ด้วยตัวเองว่าเราเปลี่ยนแปลงได้ยังไงมันอยู่ที่ค่าพลังงานจะถามว่ากายภาพมันเปลี่ยนแปลงไปไหมสมมติว่าผมรู้มากกว่าเดิมมากกว่าเมื่อวานเนี่ยนะผมจะเปลี่ยนแปลงเป็นอีกคนนึงเป็นไปไม่ได้นะยิ่งคุณรู้คุณก็คือตัวเดิมนั่นแหละแต่จิตของคุณเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปยกสนามพลังงานตัวมันเองขึ้นสว่างขึ้นวิญญาณฉลาดขึ้นคันเองพอวิญญาณฉลาดขึ้นเดี๋ยวคุณก็รู้เองว่ามันเปลี่ยนแปลงไปยังไงดังนั้นบอกว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนแปลงงั้นอย่างนี้นะเฮ้ยมันอย่างนั้นอย่างนี้อย่างเงี้ยมันจะเป็นเรื่องโม้นะมันจะเป็นเรื่องแต่งขึ้นมาเปล่าๆนะดังนั้นคุณฝึกคุณเข้าใจคุณปฏิบัติเดี๋ยวมันเปลี่ยนแปลงเองคุณก็รู้ด้วยตัวของคุณเองนั่นแหละนะฮะไม่ต้องไปถามวิธีการจากใครเดี๋ยวไปก๊อปปี้คนอื่นเขาไม่มีใครเหมือนใครหรอกนะฮะการเข้าใจตัวเองในการฝึกฝนคือการที่เรารู้ข้อเสียข้อดีที่ต้องแก้ไขและพัฒนาของตนเองรู้ตัวว่าควรทำอะไรเราเป็นคนแบบไหนในปัจจุบันหรือเปล่าใช่นะคะจบนะคะคำถามนี้นะคะการดึงข้อมูลเก่าจากจิตใต้สำนึกเพื่อค้นหาปรีชาญาณข้อมูลเก่าในจิตใต้สำนึกไม่ดึงค่ะไม่ดึงค่ะให้มันผุดขึ้นมาเองจะไปดึงทำไมเราจะไปเค้นตาดูเหรอแล้วเราเคยทำกรรมทำบาปไปดึงมาทำไมคะปัจจุบันนี้ยังงงกับตัวเองอยู่เลยนะเราจะไปดึงมันออกมาทำไมเขาไม่ดึงค่ะพลังงานจิตใต้สำนึกไม่ดึงนะคะจะไปนั่งหลับตาแล้วก็ไปนึกดูซิว่าอดีตของเราเป็นยังไงไปอะไรนะคะถ้าเราไม่มีปัญหาขนาดนั้นเนี่ยนะคะไม่ต้องไปลื้อไฟล์มันเลยว่ามันเป็นเช่นไรมาเพราะว่ามันจะทำให้เราไปย้อนรอยถึงความปวดร้าวในวัยเด็กๆของเราความปวดร้าวในสิ่งหลายบางอย่างเขามีนะว่าให้เราไปดึงในเรื่องในอดีตของตัวเรามาอดีตมันคืออดีตนะคะดังนั้นพลังงานในจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยเราจะดึงมันออกมาเนี่ยนะคะเพื่อค้นหาปรีชาญาณที่ซ่อนอยู่คุณหาไม่เจอค่ะคุณหาไม่เจออยู่แล้วต่อให้คุณเลือกมาจนหมดจิตใต้สำนึกคุณรู้ไหวเหรอนะคุณตายมาแล้วกี่ภพกี่ชาติคุณลื้อไหวแล้วคุณลื้อไม่ไหวอยู่แล้วนะคะแล้วค้นหาปรีชาญาณมันไม่มีทางเจออะไรอยู่แล้วอะไรที่คุณอยากเจอมันไม่เจออยู่แล้วอะไรที่คุณอยากมันไม่เจออยู่แล้วดังนั้นผู้ตั้งคำถามนะคะเราจะไม่เข้าไปดึงข้อมูลเก่าในจิตใต้สำนึกของตนเองออกมาเอามาทำอะไรคุณลื้อมันชาตินี้คุณลื้อไม่หมดหรอกนะเอาปัจจุบันพอก่อนนะถ้าคุณลื้อไปคุณจะบอกคุณจะลื้อมาให้หมดครูเชื่อได้เลยคุณตายไป100,000 10,000 แสนล้านชาติไม่มีทางลื้อข้อมูลจากจิตใต้สำนึกในภวังคจิตของคุณมาได้หมดแน่นอนเขาไม่ลื้อกันเขาให้มันผุดแล้วมันทำความเข้าใจแล้วก็ทิ้งมันไปซะผุดทำความเข้าใจแล้วทิ้งมันไปซะนะถ้านึกไม่ออกนะคำนี้ไม่ใช่น่าเกลียดอุปมาตดเหม็น
แล้วปล่อยไปตดเหม็นแล้วปล่อยไปเขาไม่นั่งลื้อค่ะเพราะว่าคุณลื้อแล้วคุณไม่หมดมันจะผุดขึ้นมาเรื่อยๆไหวเหรอคุณจะเป็นประสาทนะคุณจะเป็นบ้าเอาถ้าคุณมัวจะไปลื้อพลังงานจิตใต้สำนึกเพื่อค้นหาปรีชาญาณที่ซ่อนอยู่ในตัวเราคุณค้นหาปรีชาญาณไม่เจอนะปรีชาญาณคือการประดิษฐ์ขึ้นมาคือการฝึกให้ตัวเองเป็นแต่ทุกคนมีสัญชาตญาณในตัวเรานะสัญชาตญาณในตัวเรานะปรีชาญาณคือสิ่งที่มันถูกฝึกหัดมันสิ่งที่มันยังมีอัตราตัวตนอยู่นั่นคือปรีชาญาณอย่างการที่เราเรียนรู้เนี่ยเรารู้จักตัวเองเนี่ยเรามีปรีชาญาณเนี่ยเรามาเจอเชื่อมต่อมิติที่5เพื่อเจอปรีชาญาณเจอปรีชาญาณแล้วเพื่อให้มันเป็นญาณปัญญาและสัญชาตญาณของคุณก็เกิดขึ้นแล้วคุณก็เห็นความเป็นแอดเวนเจอร์ในตัวเองนะดังนั้นเนี่ยคำว่าปรีชาญาณเนี่ยไม่ต้องไปค้นหาภายในคุณค้นยังไงคุณไม่มีทางเจอสิ่งที่คุณอยากทั้งหลายเนี่ยนะฮะคุณเร่งรีบติดแก๊สตัวเองไปจะให้คุณหลุดออกไปจากดาวอังคารเนี่ยคุณยิ่งอยากมันยิ่งไม่เจอค่ะนะสำหรับนักฝึกฝนรายใหม่ทั้งหลายนะคะหลายคนที่เรียนจบมาก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเรียนเพื่อให้จบไม่มีงานทำนะคะหรือเรียนตามเพื่อนตามที่พ่อแม่ต้องการเรียนตามครูแนะแนวตามสังคมปัจจุบันโดยที่ตนเองไม่เคยรู้เลยว่าเราชอบอะไรและควรจะทำงานด้านไหนเดินไปในทางใดนะคะอันนี้คือมันเป็นวลีกัดอันเมื่อกี้ใช่ไหมครูอ่านครูยังกระโดดไม่ทันเลยเนี่ยการดึงข้อมูลเก่าจากจิตใต้สำนึกเพื่อค้นหาปรีชาญาณที่ซ่อนอยู่ภายในหลายคนที่เรียนจบมาก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเรียนเพื่อให้จบไม่มีงานทำครูแทบพลิกตัวเองไม่ทันกับคำถามคุณเลยนะเนี่ยนะก็เรียนจบมาแล้วเป็นเสียงเดียวกันว่าเรียนให้มีงานทำเพื่อเรียนตามเพื่อนตามที่พ่อแม่ต้องการเรียนตามครูแนะแนวตามสังคมปัจจุบันโดยที่ตนเองไม่เคยรู้เลยว่าเราชอบอะไรและควรจะทำงานด้านไหนเดินไปในหนทางใดเราเดินไปในทางของเราให้ถูกก่อนคนอื่นช่างเขาปล่อยให้เขาไปหาปีชาญาณของเขาเองนะเราเอาทางของเราให้คมก่อนลูกในตุนนะคะเราไม่ต้องไปหาใครนะคะให้คนอื่นไปก่อนช่างเขาจะเป็นไงปล่อยเขาไปจิตใครจิตมันจิตเราเอาตัวเองไปไกลๆก่อนนะแล้วค่อยว่ากันนะวันนี้เรายังงงกับตัวเราเองเลยจะไปอะไรอย่าปีชาญาณยานปัญญาไหนไม่เอาตัวเองให้รู้ไปทีละสเต็ปก่อนอย่าไปรีบนะคะรีบแล้วมันจะเดือดร้อนนะคะการฝึกโยคะมีความสัมพันธ์กับเรียนจิตวิญญาณอย่างไรเพราะว่าโยคะเป็นระบบของกายนะคะกายเป็นตัวสื่อเป็นตัวเชื่อมให้กับวิญญาณในตัวเรานะเป็นตัวเชื่อมให้กับมิติพลังงานในตัวเราดังนั้นวิญญาณอาศัยกายในการขับเคลื่อนตัวเองในการอาศัยโยคะบางครั้งโยคะเนี่ยช่วยเปิดปลดกรปลดล็อกความไหลเวียนของพลังงานได้อย่างดีเยี่ยมนะเราจำเป็นจะต้องฝึกโยคะบ้างนะโยคะเพื่อจิตวิญญาณเพื่อให้เส้นแสงในตัวเราเนี่ยมันไม่หักไม่งอเพื่อให้ตาที่3ภายในของเรามันทำความสะอาดวิบวับมั่งนะเพื่อให้จักระที่4ในหัวใจของเรามันแบบส่องสว่างกระจ่างแจ้งมั่งนะนี่โยคะสัมพันธ์กับจิตวิญญาณดังนั้นถ้าเราฝึกฝนจิตวิญญาณเราจำเป็นจะต้องให้กายเคลื่อนไหวด้วยนะคะไม่ใช่ว่าให้นิ่งอยู่ตลอดเวลาต้องเดินมั่งนะพามร่างกายบ้างนะคะเพื่อหันมั่งหันซ้ายหันขวาออกกำลังกายให้ร่างมันสั่นสะเทือนบ้างนะคะมันจะได้ตับไตไส้พุงหรืออะไรต่อมีอะไรที่มันอยู่ในตัวมันจะได้รู้สึกกระปี้กระเป๋ามั่งนะไขมันจะได้วิบวับมั่งนะนั่นก็คือโยคะมีความสัมพันธ์กับจิตวิญญาณนะดังนั้นหากเราฝึกจิตอย่างเดียวเรามัวแต่นั่งทั้งวันนั่งคืนอย่างเงี้ยร่างกายอาจจะเจ็บป่วยได้นะคะเราต้องให้การไหลของตัวร่างกายเพราะว่าวิญญาณอาศัยร่างในการฝึกฝนตัวเองร่างก็อาศัยวิญญาณนะในการเกิดมาทำไมไม่รู้นะร่างก็อาศัยวิญญาณในการให้มนุษย์ประสบความสำเร็จแค่นั้นเองมนุษย์ประสบความสำเร็จก็คือวิญญาณมีพลังนะวิญญาณมีพลังในตัวเขามนุษย์จึงจะสามารถเข้าใจชีวิตของตัวเราเองได้นะคะจากหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นนะทุกเรื่องราวนะเวลานี้นะครูขออนุญาตอ่านข้อความนะคะฝึกหายใจได้โล่งๆนะคะตุงลุงนะฝึกหายใจให้โล่งๆคือการทำตุงลุงนั่นเองนะคะฝึกหายใจให้โล่งๆไหลๆลื่นๆให้ทั่วร่างกายนะเพราะว่าเรามีพลังปราณนะพลังปราณในตัวเราจำเป็นจะต้องหายใจนะบางครั้งการหายใจก็ช่วยให้ระบบการไหลเวียนดีขึ้นอาจจะได้ยินเสียงขี้มูกบ้างนะคะก็ประทานอภัยด้วยนะคะเพราะว่าบางครั้งเราก็เป็นหวัดกันได้นะคะเอาละนะคะมนุษย์ประสบความสำเร็จนะคะคือวิญญาณมีพลังในตัวนะวิญญาณมีพลังนะวิญญาณรู้วิญญาณมีปัญญาก็แก้ไขสถานการณ์ต่างๆนานาได้แค่นั้นเองนะคะคราวนี้เราอยู่ใน2โลกนะถ้าเกิดคนที่ทางโลกประสบความสำเร็จทุกอย่างเลยจากความฉลาดของวิญญาณเขาก็ต้องฝึกจิต
เหมือนกันเพราะว่าอย่างไรก็ต้องตายนะคะในขณะเดียวกันผู้ฝึกจิตนะคะก็ต้องเข้าใจในสภาวะของวิญญาณในตัวเองด้วยนะคะต้องรู้จักด้วยว่าไม่ใช่ฝึกอย่างเดียวแล้วก็ไม่เอาอะไรเลยลูกเมียไม่เอาแล้วนะคะทุกอย่างปล่อยให้เขาอดข้าวอยู่ที่บ้านแล้วกันนะคะอันนี้ก็จะไปไหนไม่ได้เอาดังนั้นเราก็ต้องรู้ว่าเฮ้ยเราจะฝึกเนี่ยฝึกยังไงฝึกให้มีความสุขนะคะพอเราฝึกแล้วมีความสุขเราเข้าใจในชีวิตตนเองจากทุกๆเนี่ยที่เรารับรู้ดูเห็นแล้วเป็นกันอยู่เนี่ยนะคะมันก็จะทำให้เราเข้าใจเนาะความเป็นมาเป็นไปในตัวเราจะไม่ได้เครียดนะคะกับสิ่งที่เกิดขึ้นซะมากเกินไปนะคะวันนี้เราจะส่งกันสั่นสะเทือนนะคะในบทนะทำนองดนตรีเพราะๆในตัวเรากันดีกว่านะคะให้เราใช้2-3 คำง่ายๆนี่แหละในการสั่นสะเทือนตัวเองนะคะจากมิติพลังงานในตัวเรานะคะให้เรามีความสุขนะคะจากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่นะคะกับ7 นาทีจากนี้นะคะเราจะส่งความรู้สึกจากหัวใจที่ตื่นรู้ค่ะทุกวินาทีนะคะวันนี้ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนก็ตามนะคะขอให้เรามีนะความสุขกับชีวิตของตัวเราขอให้มีความเบิกบานในกระบวนการพลังงานข้างในค่ะวันนี้เป็นอีก1 วันนะคะแห่งการตื่นรู้และค่ำคืนนี้ครูขออนุญาตส่งนะคะพลังงานการสั่นสะเทือนในตัวเรานะคะถ้าเราสามารถที่จะร้องตามได้นะเราสามารถที่จะร้องตามได้นะว่าวันนี้เรามีความสุขกับตัวเราเองหรือเปล่านะคะเรามีหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่หรือไม่นะคะวันนี้เป็น1 วันค่ะมหัศจรรย์แห่งความตื่นรู้นะคะชีวาชีวาชีมาชัมโบถ้าร้องได้นะลองดูนะคะให้พวกเราทุกคนมีความสุขค่ะมหาเบมาชัมโบมหาเบมาชัมโบมหาเบมาชัมโบมาชิมาชิมาชัมโบชิมาชิมาชิมาชัมโบชิมาชิมาชิมาชัมโบชิมาชิมาชิมาชัมโบชามาเชมาชัมโบส่งความสุขค่ะจากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่นะคะให้จิตวิญญาณทั้งหลายที่หลับไหลในตัวเราได้มีโอกาสได้ตื่นรู้นะคะชอบเพลงนี้จังค่ะชามาเบมาชัมโบถ้าร้องได้ร้องนะคะชามาชิมาชิมาชัมโบชิมาชิมาชิมาชัมโบชิมาชิมาชิมาชัมโบชิมาชิมาชิมาชัมโบจิมหาเลมาชัมโบมหาเบมาชัมโบมหาเบมาชัมโบมหาเบมาชัมโบชิมาชิมาชิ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 มาชัมโบนามาเฮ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 มาชัมโบชิมาชิมาชิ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 มาชัมโบให้หัวใจของเรานะคะให้จิตวิญญาณของเราได้ร้องเพลงบ้างนะให้วิญญาณของเราได้มีโอกาสได้มีความสุขบ้างนะคะอย่าเก็บเขาไว้ในร่างนี้นะมาชัมโบมาฮาเบมาชัมโบมาฮาเบมาชัมโบมาเฮมาชัมโบให้พวกเราทุกคนมีความสุขนะคะจากหัวใจที่ตื่นรู้และที่อยากให้ทุกวันเป็นวันที่ดีที่สุดนะบางครั้งจิตวิญญาณของตัวเรานะคะไม่จำเป็นต้องมีเพลงนะที่เขารู้จักเสมอไปนะคะดนตรีทุกท่วงทำนองนะเป็นการสั่นสะเทือนในมิติพลังงานจากหัวใจและจิตวิญญาณในตัวเราทุกๆคนค่ะขอให้วันนี้เป็นอีก1 วันนะที่จิตวิญญาณทั้งหลายมีความสุขค่ะชิมาชิมาชิมาชัมโบชิมาชิมาชิมาชัมโบชิมาชิมาชิมาชัมโบ
ชัมโบนามาเฮนะชัมโบนามาเฮนะชัมโบนามาเฮนะชัมโบชิมาชัมโบชิมาชัมโบให้เราทุกคนสั่นสะเทือนนะคะจากหัวใจและจิตวิญญาณที่มีความสุขค่ะชิมาชัมโบชิมาชาเมมาชัมโบนามาเฮมาชัมโบนามาเฮมาชัมโบนามาเฮมาชัมโบชิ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 มาชัมโบนามาเฮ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 มาชัมโบชิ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 มาชัมโบนามาเฮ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 มาชัมโบชิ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 มาชัมโบนามาเฮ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 มาชัมโบวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะคะมหัศจรรย์แห่งความสุขนะคะขอให้จิตวิญญาณทั้งหลายมีความสุขค่ะจากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่นะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์นะคะกดแชร์กดเชิญออกไปให้จิตวิญญาณทั้งหลายที่หลับไหลได้มีโอกาสได้ตื่นรู้นะคะค่ำคืนนี้อย่างน้อยๆนะคะอย่าลืมนั่งสมาธิ12นาทีเป็นอย่างต่ำนะคะและพรุ่งนี้เราพบกันใหม่นะค่ำคืนนี้ขอให้พวกเราทุกคนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะแล้วก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้เจอเทวดาประจำตัวนะคะด้วยรักจากหัวใจค่ะครูปุ้ยแม่ครูน้อยในห้องเรียน The Angel ชบริชวดค่ะสวัสดีค่ะไปแล้วชิบะชัมโบชิบะชัมโบ